นุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถคือเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยคือส้มมาได้ทั้งแผ่นดินพรรคประชาชนมาได้ทั้งพรรคหรือเอาผู้นำจิตวิญญาณที่เป็นนักกฎหมายอย่างเช่นอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ดร.ปิยบุตรแสงกนกคุณก็ได้ไม่เป็นไรนะครับยินดีอาจารย์แน่ใจเหรอครับผมขนาดนี้เลยครับส่งไม่เขียนกันก็ได้ย้ายมีครั้งที่สองนะอาจารย์ผมลานจอดรถเราอาจจะไม่พอนะสมหวังมาแล้วไม่พี่ผมไม่เอาแบบเนปาลนะบ้านเมืองเราจะมาวิ่งไล่กระทืบนักวิชาการไม่เอานะครับอย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาดได้สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับแน่นอนประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะคุณผู้ชมคงเห็นไตเติ้ลเปิดรายการมานะครับก็เป็นคลิปที่อาจารย์เจตเคยพูดท้าเอาไว้นะครับเพราะวันนั้นมาแตะเรื่องของรัฐธรรมนูญนิดนึงนะครับแล้วก็มีการบอกว่าเอางี้แล้วกันพรรคส้มครับเอาตรงๆแล้วนะพรรคประชาชนนะใครส่งใครมาก็ได้ครับมาถกเรื่องของรัฐธรรมนูญกับผมก็ได้อย่างนี้ฮะส่งผู้ท้าชิงไม่ใช่ผู้ท้าชิงส่งตัวแทนมาเพื่อที่จะมาถกเรื่องรัฐธรรมนูญนี่เป็นสิ่งที่ยากนะฮะคุณผู้ชมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับแต่เราพยายามจะทำให้เข้าใจแบบง่ายๆเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นประชาชนคนไทยนี่แหละครับจะมีหน้าที่ในฐานะคนไทยในการกำหนดทิศทางของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะทำเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายโดย2ท่านนะครับแน่นอนท่านหนึ่งอาจารย์เจตแต่ผมขอแนะนำนะฮะตัวแทนจากพรรคประชาชนก่อนนะครับท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชนนะครับคุณไอติมพฤษวัชรศิลป์ครับสวัสดีครับคุณไอติมครับแน่นอนครับอาจารย์เจตนะครับประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เจตโทนวนิชครับสวัสดีครับอาจารย์เจตครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับอย่างนี้เราจะถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ ไม่รู้จะออกมาเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความโกรธแค้นหรือว่าโกรธเคืองกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับแต่เราพูดกันว่ากันด้วยหลักการเอาแหละด้วยหลักการนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นตัวที่จะกำหนดทิศทางของประเทศใช่หรือไม่หลายคนก็อาจจะตกใจกับแถลงของนโยบายของรัฐบาลแล้วที่ว่าด้วยเรื่องของทำประชามติและแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับ3 บรรทัดคุณไอติมก่อนฮะตกใจไหม3 บรรทัดความจริงผมก็พูดในสภาตอนที่อภิปรายว่าเราก็คาดหวังว่ารัฐบาลจะเขียนรายละเอียดเรื่องของนโยบายรัฐธรรมนูญมากกว่านี้ในเมื่อถ้าเรียนตามตรงคือจุดเริ่มต้นของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็มาจากตัว MOA ซึ่งก็มีการพูดถึงเงื่อนไขเรื่องรัฐธรรมนูญไว้ชัดแต่ว่าหลังจากที่ผมอภิปรายไปเนี่ยตอนที่สรุปของพรรคประชาชนเนี่ยผมขอให้คุณอนุทินในฐานะนายกเนี่ยลุกขึ้นมายืนยัน2 ข้อนะครับข้อที่1เนี่ยคือยืนยันเรื่องของ road map นะครับว่าจะทำเต็มที่ใน4 เดือนข้างหน้าเพื่อให้ถ้าพูดในเชิงเทคนิคคือเพื่อให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่าหมวด 15/1 เนี่ยผ่าน3 วาระของรัฐสภาไปได้และทำให้เรามีประชามติพร้อมกับวันเลือกตั้งเนี่ยโดยแบ่งออกเป็น2 คำถามตามสอดคล้องกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับซึ่งคุณอนุทินก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ยืนยันไล่ไทม์ไลน์ตามที่ผมเสนอเป๊ะเลยก็คือว่าวาระ1จะเกิดขึ้นกลางเดือนตุลากรรมธิการไปทำงานเสร็จปุ๊บกลับมาวาระ2วาระ3ภายในสิ้นธันวาเพื่อที่ว่าจะได้ยุบสภาภายในสิ้นมกราคมดังนั้นข้อที่1เนี่ยแม้ไม่อยู่ในคำแถลงแต่ว่าอย่างน้อยก็มีการยืนยันด้วยวาจาในที่ประชุมส่วนประเด็นที่2ที่ผมขอให้มีการยืนยันเนี่ยคือแม้ว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญล่าสุดอาจจะทำให้การมีสสรที่มาจากการเลือกตั้งดูเหมือนจะไปต่อได้ยากแต่ผมก็ขอให้นายกเนี่ยลุกขึ้นมายืนยันว่าจะออกแบบกลไกในการจัดทำฉบับใหม่ที่ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตราบใดที่ไม่ขัดคำวินิจฉัยศาลซึ่งคุณอนุทินก็ลุกขึ้นมาพูดประโยคนึงแต่อันเนี้ยมันคงต้องติดตามรายละเอียดต่อไปว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยหลังจากร่างของ3 พรรคการเมืองเข้าไปเนี่ยและโมเดลสสรไม่เหมือนกันเนี่ยจุดหมายปลายทางเนี่ยจะเป็นโมเดลที่ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากแค่ไหนซึ่งอันนี้ก็ชวนพี่น้องประชาชนติดตามโดยละเอียดแล้วคุณคิดว่า3 บรรทัดนี้มันแสดงของความตั้งใจที่จะทำจริงหรือไม่คือแม้จะมีการลุกขึ้นมาจากคุณอนุทินนะฮะแต่ประเด็นคือเขียนอยู่แค่นี้มันคือผมคิดว่าคงต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำนะครับเรื่องไทม์ไลน์เรื่องกรอบเวลาเนี่ยอันนี้เช็คได้เลยเดี๋ยวรีบกระดาษขึ้นมาแล้วทำเป็นเช็คลิสต์ได้เลยว่าตุลาคมกลางตุลาเนี่ยผ่านวาระ1ไหมกลางธันวากลับมาในวาระ2ไหมภายในสิ้นธันวาผ่านวาระ3ไหมอันนี้มันเช็คได้เป็นขั้นเป็นตอนแต่สิ่งที่ต้องเช็คละเอียดนิดนึงก็คือตัวโมเดลสสรนะครับว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเราจะมีโมเดลสภาร่างรัฐธรรมนูญพูดง่ายๆคือคนที่จะมาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
จะมีที่มาอย่างไรนะครับซึ่งในมุมของพรรคประชาชนเรายึด2หลัก1คือเราต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด ครับ ถ้าคำวินิจฉัยบอกห้ามเลือกตั้งโดยตรงอย่างน้อยก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุด ครับ 2คือต้องออกแบบกลไกที่ลดความเสี่ยงเรื่องการกินรวบเพราะท้ายสุดรัฐธรรมนูญเป็นกฎกติกาที่เราทุกคนต้องอยู่ร่วมกันแน่นอนแม้เราเห็นต่างกันอย่างน้อยต้องมีกติกาที่เราออกแบบร่วมกันได้ ครับ ถ้าเกิดว่าคนที่มายกร่างรัฐธรรมนูญมาจากฝ่ายเดียวนะครับหรือว่าถูกออกแบบให้สสรเป็นสีเดียว อันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่อันตรายและผมคิดว่าไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของ MOA ที่พรรคภูมิใจไทยมาเซ็นกับพรรคประชาชน อาจารย์เจตครับ ครับ ประหลาดใจไหมฮะกับการแถลงนโยบาย3บรรทัด คือไม่ประหลาดใจ เพราะ นะครับ คือผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคือเล่นอยู่ในบริบทปลอดภัยคือ play safe อะเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยจะคิดอย่างนี้ ก็พรรคประชาชนเป็นคนมากำหนดในเรื่องนี้ ครับ แล้วก็เป็นโต้โผหลัก แล้วก็เป็นคนที่อาจจะถือได้ว่าในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหมด มีความต้องการในเรื่องนี้สูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยไปอธิบาย ชี้แจงแถลงไข อาจจะกลายเป็นว่าตัวเองรับหน้าเสือแทนพรรคประชาชน ถึงจะมี MOA ก็ตาม ต้องไม่ลืมนะครับว่า MOA อาจจะผูกพันพรรคการเมือง2พรรคหรือหลายพรรคที่ร่วมกันเป็นรัฐบาล ครับ นะครับ และอาจจะมีพันธสัญญาข้ามฝั่ง เพราะว่าทางพรรคประชาชนยังเป็นฝ่ายค้านอยู่ถูกไหมครับทางฝั่งของพรรคอื่นๆ ที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นฝั่งรัฐบาล ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับ ที่พรรคเพื่อไทยหรือหลายๆคนลุกขึ้นมาพูดว่าใครเขาไม่ทำกันเนี่ยเขาทำกันมาช้านานเป็น100 ปีแล้วนะครับเรื่องมีรัฐบาลเสียงข้างน้อย แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ทำใช่จริง นับถึงทุกวันนี้ยังมีประเทศที่ยังทำอยู่ณขณะนี้พร้อมกันกับเราเลยนะครับไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับว่ามันยังมีทำอยู่นะครับการสนับสนุนกันในลักษณะแบบที่ไม่ได้ร่วมกันเนี่ยมีอยู่ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยก็เห็นว่าเอาละก็เธอสนับสนุนฉันอย่างนี้เธอให้ฉันทำ MOA กับเธอเธอกำหนดให้ฉันต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เธอก็อธิบายเรื่องเหล่านี้มาก็แล้วกันแต่ผมเนี่ยเห็นด้วยกับคุณผลิตนะครับว่ามันน้อยไปคืออย่างนี้ต้องบอกว่าเหตุผลสองข้อใหญ่ๆนะครับที่ควรจะอธิบายให้ประชาชนฟัง ครับ ผ่านทางสภา 2 ข้อนะฮะ ครับคือหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ยนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าเอาละรัฐธรรมนูญมีทั้งหมด16หมวด ฮะ นะครับบวกกับบทเฉพาะการ ครับ คุณควรจะไล่ไปเลย ว่าหมวด 1 บททั่วไปมีอะไรที่ควรจะต้องแก้ไข หมวด 2 พระมหากษัตริย์ หมวด 3 นะครับสิทธิและเสรีภาพปวงชนชาวไทย หมวด 4 หน้าที่ปวงชนชาวไทยถูกไหมครับหมวด 5 หน้าที่ของรัฐอย่างเงี้ยหมวด 6 แนวนโยบายพื้นฐานนะครับหมวด 7 รัฐสภา หมวด 8 คณะรัฐมนตรีถูกไหมครับหมวด 9 นะครับการขัดกันของผลประโยชน์หมวด 10 ศาลหมวด 11 ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ไล่ หมวด ทีละ 12หมวด 12 องค์กรอิสระ หมวด 13 องค์กรอัยการ หมวด 14 นะครับ การปกครองท้องถิ่น หมวด 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ หมวด 16 นะครับ การปฏิรูป และบทเฉพาะการ การอธิบายแบบนี้เนี่ยต้องอธิบายให้ประชาชนเห็นครับว่าทำไมถึงจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ โอเค เพราะว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าทั้งหมดสมมตินะ อ่าฮะ มีแค่เรื่องสว ที่ควรจะแก้ก็แปลว่าไปแก้แค่หมวด 7 เรื่องรัฐสภาก็พอละ ถ้าเกิดสมมติว่าบอกว่ามีเรื่องมาตรา 160 อนุ 4 อนุ 5 ที่บอกว่าเรื่องซื่อสัตย์สุจริต เรื่องจริยธรรม คุณก็ไปแก้หมวด 8 เรื่องคณะรัฐมนตรีก็พอละถูกไหมถ้าเกิดมีเรื่ององค์กรอิสระ คุณก็ไปแก้แค่หมวด 12 ก็พอละถูกไหมคุณต้องอธิบายถ้าคุณจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับให้ประชาชนเห็นว่าทั้งหมดทุกหมวดเนี่ยมันมีอะไรเหรอที่จะต้องยกร่างใหม่ถูกไหมและในข้อนี้ก็ต้องบอกได้ด้วยนะครับว่าแล้วรัฐธรรมนูญที่มีมาตั้งแต่ธรรมนูญปกครองแผ่นดินชั่วคราว 2475 ครับ ไม่มีอะไรที่มันยังมาอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 เหรอลองไปดูดิฉบับ 2482 ฉบับ 2489 ไม่มาอยู่ในนี้เหรอฉบับ 2540 ฉบับ 2550 ไม่มาอยู่ในรัฐธรรมนูญ 2560 เหรอถ้ามันมาอยู่ในนี้แปลว่าไม่เคยมีการเขียนร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลยจริงๆถูกไหมมันก็ยังมีบางส่วนที่เอามาจากร่างฉบับอื่นเพราะฉะนั้นการจะยกร่างใหม่หมายความว่าไม่ได้เขียนใหม่ทุกถ้อยกระทงความนะต้องให้ประชาชนเข้าใจตรงนี้เพราะประชาชนจำนวนหนึ่งยังมาถามผมเลยอาจารย์เขียนรัฐธรรมนูญใหม่หมายความว่าเขียนใหม่ทุกคำเหรอ โอเค เพราะฉะนั้นหน้าที่ของรัฐบาลที่อาจารย์เจตเห็นด้วยคุณพริตว่า ครับ ไม่ชัดเจนมากพอก็คือหนึ่ง นี่คือข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งที่ต้องชัดเจน ข้อ แบบ ที่ นี้ สองก็คือว่าทำไมต้องใช้สสร โอเคทำไมต้องใช้สสร เพราะว่าอย่าลืมนะว่าพรรคการเมืองนักการเมืองพูดเสมอนะว่ารัฐสภาต้องเป็นที่ที่เป็นที่ทำงานให้ประชาชนถูกไหม ถูกครับ มีเรื่องน้อยใหญ่อะไรต้องมาคุยกันที่รัฐสภาและรัฐสภาทุกวี่ทุกวันก็แก้กฎหมาย
ก็ยกร่างกฎหมายใหม่ถูกไหมผลักดันกฎหมายจำนวนมาก แล้วทำไมรัฐธรรมนูญเนี่ยแม้กระทั่งในหมวด 15 มาตรา 255 บอกว่าไม่ให้ทำเรื่องนี้มาตรา 216 บอกว่าให้ทำเรื่องอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยก็มันควรจะเป็นสิ่งที่รัฐสภาก็ควรจะรู้เรื่อง ครับ แล้วรัฐสภาก็ควรจะทำได้ ครับ ทำไมต้องเป็นสสรทำไมไม่ใช่เป็นรัฐสภาสิ่งเหล่านี้ต้องอธิบายประชาชนจะได้เข้าใจ และอย่าลืมนะคุณจะเอาเปรียบประชาชนด้วยการไปถามคำถามยากๆอีกนะ นี่เดี๋ยวเราจะคุย อันนี้ ประ ยั เด็น งไม่ นี้ ว่ากัน ด้วย นะ นะ เพราะฉะ เดี๋ยว นั้น จะคุยประเด็น คว นี้ ร ด้ จะ วย อ นะ ธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเค ถ้าแบบเนี้ย ครับ ยังพอฟังได้ว่าอ๋อเขาจะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะว่า 1 2 3 1ไปจนกระทั่งถึง16บทเฉพาะการนี่มันไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวใช้กันไม่ได้หมดละแล้วไม่เคยมีการเขียนมาเลย อ่ะ จะเขียนแบบใหม่หมด อ่ะ และต้องมีสสรเพราะว่าไอ้คนในสภาไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ มันจำเป็นต้องใช้คนได้เรื่องได้ราวกว่า อันนี้ก็อาจจะพอฟังได้ อาจารย์ตอบมาอย่างนี้นี่คืออาจารย์เปิดประเด็นชนคุณไอติมเลยนะฮะคุณผลิตเลยนะครับเพราะอาจารย์เจตชัดเจนนะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการยกร่างใหม่ทั้งฉบับถูกต้องไหมฮะ ใช่ แก้เป็นรายมาตราในมุมของอาจารย์ก่อนนะส่วนตัว อันนี้ยังไม่ได้ว่าเลยพรรคประชาชนนะว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลก่อนนะ เข้าใจไม่ได้ว่าพระประชาแต่ เพราะคุณยังอธิบายไม่ละเอียด ความหมายก็คืออาจารย์ไม่ได้เห็นด้วยกับการไม่เห็นว่าจำเป็นจะต้องยกใหม่ทั้ง ไม่เห็นว่าจำเป็น ทั้งฉบับ จะต้องยกใหม่ทั้งฉบับ แต่คุณไอติมมองต่างกันทางนี้บอกว่าต้องยกร่างทั้งฉบับ เพราะว่ามันมีหลายหมวดหลายมาตราที่มันพันกันอยู่ เคยอธิบายตรงนี้แหละในรายการถกไม่เถียงอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมฮะว่าทำไมถึงจะต้องยกร่างใหม่ทั้งฉบับแล้วมันจะง่ายกว่าหรือยังไงครับ ครับคือผมว่าเราต้องเริ่มจากหลักการที่ว่าเราเห็นว่ารัฐธรรมนูญ60 มีเนื้อหาที่มีปัญหา และควรมีการปรับปรุงนะครับผมว่าเริ่มตรงนี้ก่อน ความจริงการจัดทำฉบับใหม่กับการแก้รายมาตราเนี่ยมันไม่ได้ขัดแย้งกันเสมอไป ในมุมของผมและพรรคประชาชนเราก็ยังคงยืนยันนะครับว่าเราเห็นด้วยกับการจัดทำฉบับใหม่ ฮะ แต่เราก็ไม่ปฏิเสธว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้ามันมีการแก้รายมาตราในประเด็นที่มันเร่งด่วนในประเด็นที่มันสำคัญเนี่ยในเมื่อการจัดทำฉบับใหม่ต้องใช้เวลาเนี่ย ครับ ระหว่างทางจะแก้รายมาตราก็ไม่ติดขัด และความจริงเราเองในฐานะพรรคการเมืองก็ยื่นร่างแก้รายมาตราไปในหลายประเด็น ครับ นะครับอย่างเช่นเรื่องการถอดถอนองค์กรอิสระเป็นต้นนะครับรวมกันแล้วประมาณ10 กว่าร่าง ฮะ ครับทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงมองว่าเนื้อหามันมีปัญหาถึงขั้นที่ว่าควรจะมีการจัดทำฉบับใหม่นะครับคือโดยหลักเลยเนี่ยผมแบ่งเป็น2อย่างแรกคือเรามองว่าเนื้อหาส่วนไหนที่เป็นปัญหานะครับในประเด็นนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเรามองว่าเนื้อหาหลายส่วนมันเป็นปัญหา แล้วถ้าให้พูดให้เห็นชัดว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตประชาชนยังไงเนี่ยผมจะสรุปว่ารัฐธรรมนูญ60เนี่ยทำให้มี3ปัญหาเกิดขึ้น1คือประชาธิปไตยถดถอย ครับ 2คือนโยบายล้าหลัง3คือการทุจริตเรื้อรังนะครับอย่างที่1เรื่องประชาธิปไตยถดถอยเนี่ย ครับ เราเห็นว่ารัฐธรรมนูญ60มีหลายมาตราที่ไปออกแบบสถาบันทางการเมืองให้มีความยึดโยงกับประชาชนน้อยลงนะครับเรามีสถาบันทางการเมืองหลายสถาบันทางการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่สามารถชี้ขาดชะตาอนาคตประเทศได้ เช่นเรามีสวที่มีอำนาจเยอะ แต่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนมาจากการเลือกกันเองด้วยระบบไขว้กันไปมา ซึ่งก็เต็มไปด้วยข้อคอรหาเรื่องการหัวนะครับหรือแม้กระทั่งสภาผู้แทนราษฎรเองที่มาจากการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญก็ไปเปิดช่องนะครับว่าวันหนึ่งคุณทินเลือกสสพรรคหนึ่งเข้าไปคาดหวังให้เป็นตัวแทนของนโยบายพรรคนั้น ผ่านไปไม่ถึงปีก็ย้ายข้างไปอยู่อีกพรรคหนึ่งโดยที่ไม่เคยมาขออนุญาตคุณทินที่เลือกเขาเข้าไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยประการที่1คือเราเห็นว่ามันมีการออกแบบหลายอย่างที่ทำให้ประชาธิปไตยถดถอยลง โอเค อย่างที่2คือผมใช้คำว่านโยบายล้าหลังนะครับอันนี้คงโทษรัฐธรรมนูญอย่างเดียวไม่ได้ ฮะ แต่ผมคิดว่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ยเราจะเห็นว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยเห็นนวัตกรรมเชิงนโยบายสักเท่าไหร่ ครับ นะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่ารัฐธรรมนูญ60เนี่ยอาจจะไปออกแบบบางอย่าง ที่ไปทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีสมาธิหรือแรงจูงใจ เพียงพอในการทำนโยบายที่แก้ปัญหายากๆให้กับประชาชน ในมุมหนึ่งสมาธิของรัฐบาลก็สูญเสียไปบางส่วน กับเรื่องของคำร้องนิติสงคราม แน่นอนอาจารย์อาจจะบอกว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่มีใครมาร้องหรอก อันนี้ก็จริงครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าคำร้องบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นคำร้องที่ท้ายสุดแล้วในที่สุดก็พิสูจน์ว่าถูกยกออกไป ไม่ได้มีมูลแต่ว่าฝ่ายการเมืองก็ต้องใช้เวลาในการมาอธิบายพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตนเองนะครับแต่ในอีกมุมหนึงเราเห็นว่าการเปลี่ยนรัฐบาลหลายครั้งที่ผ่านมาภายใต้รัฐธรรมนูญนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากคูหาเลือกตั้งดังนั้นเนี่ยความอยู่รอดของรัฐบาลหลายครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของประชาชน ถ้าเป็นเช่นนั้นบ่อยๆครั้งเนี่ยมันกลายเป็นว่ารัฐบาลก็จะมีแรงจูงใจน้อยลงว่าแทนที่ฉันจะทำนโยบายให้ออกมาดี เพื่อที่ว่าประชาชนพอใจฉันจะได้สามารถเป็นรัฐบาลต่อได้เนี่ยถ้าความอยู่รอดของรัฐบาลไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของประชาชนเนี่ยแรงจูงใจมันก็ผิดฝาผิดตัวนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายประเด็นที่3คือเรื่องปัญหาการทุจริต ครับ แน่นอนคนที่ร่างรัฐธรรมนูญ60ต้องการให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับปราบโกง ครับ แต่ถ้าเราไปดูสถิติจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าสถานการณ์การทุจริตในประเทศเราเนี่ยแย่ลงคะแนนความโปร่งใสเราเนี่ยต่ำสุดในรอบ12 ปีนะครับส่วนหนึ่งก็ผมคิดว่ามันกลไกในการแก้ไขปัญหาการทุจริตที่ถูกฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ย
มันถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งทางการเมือง แล้วมันไม่มีกลไกที่จะป้องกันให้มันถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์นี้นะครับรวมไปถึงเราเห็นว่าองค์กรอิสระที่มีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริต ครับ อย่างเช่นสตง ครับ นะครับประชาชนกลับไม่มีเครื่องมือหรือกลไกในการริเริ่มการถอดถอนหากสมมติวันหนึ่งสตงปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบจากเดิมในรัฐธรรมนูญก่อนๆที่ประชาชนเข้าชื่อริเริ่มการถอดถอนได้ ครับ มาถึงวันนี้ไม่มีช่องทางดังกล่าว ฮะ ถ้าจะไปร้องปปชที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ อ่ะ อันเนี้ยทำได้แต่ต้องไปผ่านประธานสภาก่อน ถ้าสักวันหนึ่งประธานสภาเป็นคนของรัฐบาล แล้วรัฐบาลกับปปชหัวกัน กลายเป็นว่ารวบรวมรายชื่อแทบตายเรื่องก็ไม่ไปถึงศาลนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเจตนาของผู้ร่างเป็นเช่นไร แต่เราเห็นว่าตั้งแต่มีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญ60 มา 8 ปีเนี่ยผมว่า3ปัญหาเนี้มันหนักหนาขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่าควรจะต้องมีการแก้ไข ทีนี้มาปิดท้ายว่าแล้วทำไมต้องจัดทำใหม่หรือว่าฉบับใหม่แทนที่จะแก้รายมาตราก็เพราะว่าถ้าคุณแก้แค่บางประเด็นเนี่ยบางประเด็นมันไปพัวพันหลายมาตราหลายหมวดมาก ยกตัวอย่างสั้น เช่น สมมติคุณบอกว่าไม่ควรมีวุฒิสภาแล้ว เอาแค่ตัวอย่างนี้เลยนะ ประเด็นเดียว แก้แทบทุกหมวด เพราะคำว่าวุฒิสภาเนี่ยไปปรากฏอยู่ในทุกหมวดแน่นอนแก้หมวดเกี่ยวกับรัฐสภานะครับให้ไม่มีวุฒิสภาแล้ว แต่คุณก็ต้องไปแก้ด้วยว่าเอ๊ะแล้วองค์กรอิสระเราจะออกแบบการได้มายังไงดีเพราะก่อนหน้านี้สวเป็นคนคัดเลือกนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างหมวด2นะครับเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะครับแน่นอนอันนี้ไม่ได้การยกเลิกวุฒิสภาไม่ได้ไปกระทบเรื่องระบอบการปกครอง แต่มันก็จะมีบางมาตราที่เขียนว่าคุณจะเป็นองคมนตรีได้ต้องไม่เป็นสสไม่เป็นสวคุณก็ต้องในเชิงกฎหมายก็ต้องไป ต้องไปลบ แก้ คำว่า ลบคำว่าสวออกดังนั้นเนี่ยแค่แก้บางประเด็นเนี่ยมันไปคาบเกี่ยวหลายมาตราเราก็เลยมองว่าการจัดทำฉบับใหม่ น่าจะเรียบง่ายกว่า การจัดทำฉบับใหม่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เอาบางมาตราจากฉบับก่อนมาเลย อาจารย์เจตพูดถูก แต่การจัดทำฉบับใหม่เนี่ยมันทำให้พอมันตกผลึกแล้วว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงเนี่ยมันแก้แบบเรียบง่ายกว่า ยังไม่นับว่าถ้าจัดทำฉบับใหม่แล้วเราใช้โมเดลสสรเนี่ยมันทำให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมได้มากขึ้น ที่ไม่ใช่ผ่านแค่สมาชิกรัฐสภาเพียงอย่างเดียว แต่ฟังดูเหตุผลของคุณไอติมก็มีเหตุผลเหมือนกันนะถ้าสมมุติเกิดมันไปพัวพันกับมาตราอื่นๆเนี่ยยกร่างใหม่มันเหมือนแบบถ้าบ้านหลังนี้มันผุพังอะครับแทนที่จะไปซ่อมตรงนู้นซ่อมตรงนี้ซ่อมตรงนั้นเนื่อมันผูกพันกันหมดอะก็สร้างหลังใหม่เลยดีกว่า มันง่ายกว่าถูกกว่า อันนี้ผมเปรียบเทียบนะฮะอาจารย์เจตจะตอบในประเด็นนี้อย่างไรนั่นคือข้อที่1ข้อที่2ครับอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะว่าสังคมบางส่วนก็มีการสะท้อนเสียงออกมาบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันรัฐธรรมนูญปี 60น่ะมันมีแต่นักการเมืองไม่ดีเท่านั้นแหละที่อยากจะแก้เพราะว่าถ้าคุณเป็นนักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตคุณไม่ต้องไปกลัวนะครับรัฐธรรมนูญปี 60น่ะจะแก้ทำไมรวมถึงทาง Line Open Chat ของเรานะครับตอนนี้ก็มีเสียงสะท้อนในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน2ท่านจะว่าอย่างไรในประเด็นนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Guide Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะ สายเทคต้องไม่พลาด สาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัว เห็นผลทั้ง 4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Guide Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพลอตฟิโบนันซีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที 4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Guide Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อนหรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้างดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Guide Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Guide Screenรองรับ multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันที ดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Guide Screen
วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เรากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์เจตแล้วก็คุณไอติมพริตนะฮะคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อเนื่องเลยนะครับคุณไอติมได้อธิบายไปแล้วนะฮะว่าทำไมจะต้องยกร่างใหม่รัฐธรรมนูญยกร่างใหม่นะครับเพราะว่ามันพันกันหลายมาตรากันเหลือเกินนะครับถ้าสมมุติไปแก้อันนี้ปรากฏว่ามันก็ต้องไปพัวกับมาตราอื่น ครับ ๆยกร่างใหม่มันง่ายกว่า สร้างบ้านใหม่มันง่ายกว่าแทนที่จะมานั่งซ่อมตรงนู้นซ่อมตรงนี้ซ่อมนั้นอาจารย์เจตมองไงครับประเด็นนี้ ครับคืออย่างนี้ครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับบ้านใหม่ ฮะ นะครับมันอาจจะยังไม่ค่อยชัด อ่าน นะครับเพราะอย่างนี้คือถ้าเอาตัวอย่างบ้านใหม่เนี่ย อ่า คนจะมองไปเลยว่าก็จริงดิถ้าบ้านมันผุพังตรงนั้นตรงนี้เนี่ยรื้อบ้านใหม่แล้วสร้างใหม่เนี่ยมันดีกว่า แต่รัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่ครับถ้าจะเปรียบเทียบมันต้องเหมือนกับรถยนต์คันหนึ่ง อ่าฮะ ซึ่งมันมีบางส่วนที่มันเสียอย่างที่คุณไอติมพูด อืม เช่นไอตัวพวงมาลัยมันไม่ดี อืม นะครับไอตัวเกียร์ เกียร์ นะครับมันไม่ดี อ่า แต่เครื่องมันยังดีอยู่นะครับตัวถังยังดีอยู่ อืม นะครับไอตัวแชสซี อืม นะครับที่เป็นตัวหลักตรงพื้นรถนี่ยังแข็งแรงมากอยู่เลย อืม นะครับยางรั่ว อืม นะครับสิ่งเหล่านี้มันค่อยๆเปลี่ยนได้ไง ครับ จะไปซื้อรถคันใหม่ก็ได้นะซื้อรถคันใหม่ก็อาจจะดีกว่าก็อาจจะใช่ อ่าฮะ นะครับแต่การเปรียบเทียบรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดคือรัฐธรรมนูญเป็นต้นไม้ อือฮึ นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่คนต้องช่วยกันทำนุบำรุง ฮะ ถนอมกล่อมเกลี้ย ฮะ ถ้ากิ่งมันรกก็รานกิ่งลงบ้าง เล็ม นะครับ มันอ่ะ ถ้าเกิดบางส่วนมันแห้งมันตายก็เอามันออกนะครับเราไม่รื้อต้นไม้นี้ทิ้ง เพราะเราต้องการให้ต้นไม้นี้ยืนยงเป็นต้นไม้พันปี 2,000 ปี แบบต้นไม้ที่เราเห็นในหลาย ๆประเทศ และถ้ามันเป็นต้นไม้สำคัญมากนะครับยกตัวอย่างเช่นต้นพระศรีมหาโพธิ์ยังไงก็ต้องให้อยู่ที่จุดเดิม ต้นนี้เป็นต้นที่3แล้วนะครับที่ขึ้นมาณจุดเดิมเลยนะ แล้ว 2,600 กว่าปีที่ผ่านมาเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อยู่ที่เดิมเลยนะครับต้นที่เรียกว่าต้นเรดบูดในหลาย ๆประเทศก็อยู่กันเป็นพันปี ครับ นะครับมีความจำเป็นต้องตัดแต่งกิ่งอะไรก็บ้างก็ทำไป แบบเนี้ย ฮะ มันจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นได้ดีกว่า ครับ รัฐธรรมนูญที่ยืนยงคงกระพันเช่นรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกานะครับรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสเยอรมันพวกเนี้ยนะครับรัฐธรรมนูญแม้กระทั่งสวิตเซอร์แลนด์และรัฐธรรมนูญสมัยใหม่จำนวนหนึ่งที่เขามีความจำเป็นที่จะต้องยกร่างมันส่วนใหญ่เขาฆ่ากันตาย หรือเขาอยู่กันไม่ได้จริง ๆเขาถึงทำนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าจะเปรียบเทียบต้องมองในภาพ โอเค แบบนี้ ผมฟังคุณพริตนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าคุณพริตพูดแบบพยาพหลนะ อ้าว คุณพริตพูดสุภาพกับพญาพหลมาก แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณพริตพูดเนี่ยสะท้อนสิ่งที่พญาพหลเนี่ยได้ยืนอยู่ตรงที่เดิมทีเนี่ยมีหมุดคณะราษฎรนะครับเมื่อรุ่งเช้าของวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 รัฐบาลของพระมหากษัตริย์ไม่ดีพอนะยังไม่ฉลาดพอยังแก้ปัญหามากมายไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องทุจริตนะครับเราต้องเอาแบบอย่างประชาธิปไตยมาอันนี้คือสิ่งที่คุณพริตบอกนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งที่คณะราษฎรทำคืออะไร คือยกร่างธรรมนูญปกครองแผ่นดินมาถวาย แล้วมันยังไม่ดีพอนะครับด้วยพระปรีชาสามารถของรัชกาลรัชกาลที่ 7 แทนที่จะมานั่งไล่แก้พระองค์ท่านทรงวงเล็บชั่วคราวไว้ ถ้ามันเป็นกรณีแบบนั้นจริงนะมันสมควรจะยกร่างฉบับใหม่ซึ่งท้ายที่สุดก็ยกร่างฉบับใหม่กันคือ 10 ธันวาคม 2475 ครับ นะครับหลายเดือนให้หลังจากนั้น ฝ่ายที่มาร่วมกันยกร่างนะก็คือฝ่ายที่อาจจะเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยแบบวันนี้นะครับก็คือฝ่ายคณะราษฎรนะครับกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยหมายความว่าก็อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ต้องมีพระมหากษัตริย์อยู่ กับฝ่ายนิยมเจ้าก็คือจะกลับไปสมบูรณาสิทธิราชย์นั่นแหละแต่ว่าจำเป็นแล้วจะต้องมาร่วมกันยกร่างถูกไหมครับท้ายที่สุดมาจนถึงวันนี้นะครับ93 ปีผ่าน ครับ สิ่งที่คุณพริตพูดยังแก้ไม่ได้เลย ทุจริตนักการเมืองยังคงไม่สามารถส่งมอบงานให้กับประชาชนได้จริง 93 ปีไม่เคยเลย 93 ปีไม่เคยเลย ยังมีการหัวกันแบบที่คุณพริตพูดเรื่องสวสสนะครับอาจจะไม่ได้ว่าสสทั้งหมดนะแต่พรรคการเมืองจำนวนมากประชาชนก็ยังบอกได้รับเงินจากเขาไปทุกหัวระแหงก็บอกยังมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดอย่างนี้ ฮะ คุณทินผมถามว่าพระไตรปิฎก ฮะ คุณทินว่าไม่ดีไหมพระวินัย227 ข้อคุณทินว่าไม่ดีไหมทำไมพระเสพเมถุนทำไมพระโกงเงินทำไมพระถึงได้เอาเงินวัดไปใช้จ่ายอีรุ่ยฉุยแฉกเพราะคนมันไม่ดีจนถึงเลวจนถึงชั่ว เพราะฉะนั้นเชื่อผมสิขนาดพระไตรปิฎกเนี่ยนะผมว่าหนึ่งในคัมภีร์ทางศาสนาที่โลกนี้เคยมีเนี่ยพระไตรปิฎกนี่ก็คงจะไม่น้อยหน้าไปกว่า ครับ คัมภีร์ศาสนาอื่นใด ครับ ศีล227 ข้อมหายานศีล257 ข้อผมว่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า สิ่งที่เป็นข้อกำหนดกฎเกณฑ์
ทางจริยธรรมทางศีลธรรมอะไรในโลกนี้นะทำไมพระเสพเมถุนทำไมพระโกงเงินทำไมพระเอาเงิน อาจารย์เจตกำลังจะบอกว่าคนไม่ใช่คน คือปัญหาคือคนเป็นหลักนะ แต่ไม่ได้บอกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะ โอเค ถ้าจะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะผมเสนองี้ง่ายๆคุณผลิตไปแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา256เป็นหลักหรือจะแก้ไขหมวด15เลยก็ได้มาตรา256เนี่ยปัญหาคืออันนี้ผมยอมรับนะในฐานะที่มีส่วนยกร่างด้วย ครับ การที่ไปวางให้มีสว1 ใน 3แล้วก็ฝ่ายค้าน120แล้วเอาว่าเสียงข้างมากของรัฐสภามันควรจะกลับไปที่10 ธันวาคม 2475เอาเสียง3 ใน 4ของรัฐสภาในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 3 ใน 4ของรัฐสภาเลย 3 ใน 4ของรัฐสภาคุณอยากจะแก้เรื่องอะไรนะเรื่ององค์กรอิสระคุณก็ทำไป 3 ใน 4เลย 3 ใน 4แล้วเรื่องที่ห้ามเลยนะ ฮะ ก็ยังเป็นแบบเดิม คือ1รูปแบบของรัฐก็คือราชอาณาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ 2การปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคุณจะเรียกประชาธิปไตยหรือเรียกอะไรก็แล้วแต่นะอย่างผมเรียกว่าราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญแต่ถ้าท่านใดจะเรียกว่าประชาธิปไตยก็ว่าไป แต่ต้องเป็นการปกครองในระบอบที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะข้อ 3ถ้าเกิดจะตัดหรือจะทอนจะเขียนอะไรเกี่ยวกับเรื่องพระราชอำนาจนะต้องถวายเพื่อทรงมีพระราชวินิจฉัยถ้าทรงมีพระราชวินิจฉัยมาเช่นไรแล้วเป็นไปตามนั้น โอเค แค่เนี้ยคุณไปแก้เรื่องนี้นะและท้ายที่สุดคุณก็กลับมาที่สภาเพราะ3 ใน 4ของสภาถ้าเอาจำนวนสภาตอนนี้700เนี่ย3 ใน 4 525นะคุณพิริบ้างไง คือความจริงถ้าไปแก้เอาภาพใหญ่ก่อนเนาะถ้าเอาตามที่อาจารย์เจตพูดคือไปแก้หมวด15หรือมาตรา256เกี่ยวกับการแก้ไขพูดง่ายๆคือให้การแก้ไขมันแก้ไขง่ายขึ้นนะครับความจริงผมคิดว่าผลลัพธ์จะไม่ได้ต่างมากนักจากการจัดทำฉบับใหม่เพราะถ้าตามข้อเสนออาจารย์นะถ้าไปแก้หมวด15มาตรา256บอกว่าไม่เอาและเสียง1 ใน 3สวเอาเป็น3 ใน 4ของรัฐสภา 3 ใน 4รัฐสภาแก้เสร็จปุ๊บต้องทำประชามติ ใช่ รอบที่1นะเพราะว่าอันนี้ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ60ว่าถ้าคุณไปแก้ในหมวด15ต้องทำประชามติเสร็จปุ๊บมันจะแก้ง่ายขึ้นแล้วแต่ก็เป็นหน้าที่ของรัฐสภาที่ต้องไปคุยกันว่าจะแก้เรื่องสวไหมแก้เรื่ององค์กรอิสระไหมต่างๆนานาซึ่งถ้าอาจารย์ยังคง256วงเล็บ8ไว้อยู่ว่าถ้าไปแก้เรื่อง ไม่แก้หมดครับแก้256หมายถึงว่าหลังจากนี้แก้อะไรไม่ต้องทำประชามติแล้วถูกต้องหรือไม่ใช่เรื่องที่จะต้องทำประชามติจะมีเรื่องเดียวคือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็คือแต่นี้อาจารย์เสนอว่าจะไม่มีการทำประชามติรายมาตราแล้วแต่มันก็จะประหยัดประชามติไปได้1 รอบแต่ท้ายสุดกระบวนการที่รัฐสภาจะต้องไปคุยกันว่าจะแก้รายมาตราในมาตราต่างๆอาจจะแทบทุกมาตราเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็กลับมาที่รัฐสภาถ้า3 ใน 4เห็นชอบอาจารย์บอกว่าไม่ต้องทำประชามตินะครับแต่ว่าในมุมนึงประชาชนบางคนอาจจะแย้งนะว่าโอ้โหคุณไปยกร่างรายมาตรามาเยอะมากเลยใหม่มากเลยคุณไม่ทำประชามติได้ไงแต่อันนี้ไม่เป็นไรเป็นรายละเอียดแต่ท้ายสุดเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ต่างจากข้อเสนอของเราในการจัดทำฉบับใหม่มากนักเพราะว่าของเราก็คือคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้ไปแก้หมวด15แต่ไปเพิ่มหมวด15/1ให้มีกลไกไปจัดทำฉบับใหม่แล้วพอจัดทำฉบับใหม่เสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงก็ต้องมาผ่านความเห็นชอบของประชาชนบางทีต้องผ่านรัฐสภาด้วยแล้วก็มาผ่านความเห็นชอบของประชาชนผ่านประชามติดังนั้นเนี่ยขั้นตอนไม่ได้แตกต่างกันมากนักเพียงแต่ว่าโอเคประชามติรอบที่2จะมีหรือไม่นี้ก็แล้วแต่ออกแบบนะครับถ้าเป็นการจัดทำฉบับใหม่ต้องมีแน่ถ้าเป็นแบบอาจารย์เจตก็แล้วแต่ว่าจะมีปิดท้ายหรือไม่นะครับแต่ที่เราเสนอว่าดังนั้นสำหรับผมขั้นตอนไม่ได้ต่างมากแต่ที่เราเสนอว่าให้ใช้วิธีการในการจัดทำฉบับใหม่แล้วมีกลไกที่เราอาจจะไม่เรียกว่าสสรนะแต่ว่าเป็นกลไกที่ไม่ใช่รัฐสภามามีส่วนร่วมในการจัดทำเนี่ยเรามองถึง2เหตุผลด้วยกันนะครับเหตุผลที่1เนี่ยคือเรามองว่าจริงอยู่ครับว่ารัฐสภามีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับงานนิติบัญญัติเกี่ยวกับงานกฎหมายแต่ว่าต้องยอมรับว่าสสที่ถูกรับเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่เรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องอื่นด้วยเรื่องปากท้องเรื่องการศึกษาต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะให้มีการจัดทำฉบับใหม่แล้วบอกว่าสมาชิกรัฐสภาทุกคนต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้โดยตรงเนี่ยก็กลัวว่ามันอาจจะไม่สามารถมีเวลาที่สามารถแบ่งระหว่าง2เรื่องนี้ได้ดีพอดังนั้นถ้าเรามีกลุ่มคนที่มีหน้าที่เจาะจงเลยเข้ามาทำเรื่องรัฐธรรมนูญมันอาจจะมีสมาธิมากกว่าส่วนเหตุผลที่2เนี่ยผมก็ยอมรับว่าโอเคในมุมนึงสสก็เป็นตัวแทนประชาชนแต่ก็อาจจะมีประชาชนบางกลุ่มที่อาจจะไม่ไว้วางใจพรรคการเมืองซะทีเดียวก็อยากให้มันมีกลไกอะไรบางอย่างที่มันมีระยะห่างจากพรรคการเมืองระดับหนึ่งในการมาทำหน้าที่ในการจัดทำฉบับใหม่นะครับดังนั้นถ้าเรามีกลไกอย่างสสรเนี่ยมันก็อาจจะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราให้รัฐสภามายกร่างเนี่ยมันกลายเป็นว่าท้ายสุดก็คือเป็นตัวแทนพรรคการเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองถึง2เหตุผลนี้นะครับว่าการจัดทำฉบับใหม่น่าจะมีประโยชน์กว่าการไปแก้รายมาตราในหลายมาตรานะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือข้อเสนออาจารย์กับที่ผมเสนอเนี่ยไอ้เชิงขั้นตอนเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะถ้าขั้นตอนไม่ได้ต่างกันมากหมายความว่าระยะเวลามันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรือเปล่า
ถูกมันจะขึ้นอยู่กับแค่ว่าประชามติรอบที่ 2จะมีหรือเปล่า ซึ่งอาจารย์เจตบอกว่าไม่ต้องมี แต่ผมคิดว่าถึงแม้ไปเวอาจารย์เจตก็จะมีบางคนที่แม้อาจจะเห็นด้วยกับขั้นตอนของอาจารย์เจตอาจจะบอกว่ายังต้องการมีประชามติรอบ2อยู่ดีเพราะว่าเขาอยากจะเห็นว่าตัวสินค้าสุดท้ายเนี่ยตัว final product ตัวร่างฉบับใหม่ จะเรียกว่าฉบับใหม่หรือว่าฉบับแก้ไขเพิ่มเติมอย่างมากเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แต่หนึ่งในข้อกังวลก็คือว่าถ้าสมมติมีการยกร่างฉบับใหม่ทั้งฉบับถูกต้องไหมฮะอันนี้คือประชาชนเองคงต้องใช้เวลาในการศึกษาทั้งฉบับซึ่งจะหนาแค่ไหนผมก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ต้องเข้าใจทุกมาตราแล้วก็ต้องมาดูแล้วอาจจะต้องมาเปรียบเทียบกับรัฐธรรมนูญก่อนๆเพื่อที่จะเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งหรือเปล่าก่อนที่จะไปลงประชามติว่ารับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถูกต้องไหมฮะแต่ในเวลาเดียวกันมันก็อาจจะเกิดคำถามว่าถ้าร่างฉบับใหม่อาจจะมีการสอดไส้อะไรบางอย่างเข้าไปเป็นเทคนิคของการเขียนใหม่เข้าไปข้างในแล้วเราไม่รู้ถึงเวลาปุ๊บพอเกิดเรื่องถึงจะรู้อ้าวก็นี่ไงว่าคุณรับร่างแล้วไงมันมีมาตรานี้ไงอ้าวแล้วเราไม่รู้อย่างนี้คุณ แล้วมันจะมีปัญหาหรือเปล่าอาจารย์เจตเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวให้อาจารย์เจตกับคุณไอติมช่วยผมอธิบายประเด็นนี้หน่อยนะเพราะว่าผมก็ประทานคนใดคนหนึ่งเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าสุดท้ายสุดเนี่ยเราจะกำหนดทิศทางของประเทศในอนาคตคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ก็คงมีคำถามคล้ายๆแบบนี้นะเดี๋ยวพักสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงแรกกลับมาติดตามครับวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeker Electric นะครับยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษด้วย10โปรแกรมอัจฉริยะครบจบในหม้อเดียววันนี้เราจะมาทำเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับจะใช้เวลานานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เรามีตัวช่วยนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้นะครับซึ่งจะทำให้เนื้อของคุณเปื่อยเร็วขึ้น3เท่าครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับเปื่อยยุ่ยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีหม้อนี้นะครับเหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะซึ่งจะทำให้อาหารของคุณนะครับเปื่อยเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับเหมือนมีเชฟมาทำให้ถึงบ้านเลยครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีโปรแกรมอื่นอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวซูวีหรือตุ๋นยาจีนและตัวหม้อด้านในนะครับยังเคลือบนอนสติ๊กไม่ติดหม้อนะครับไว้ทำเมนูผัดได้และไม่ต้องกังวลเรื่องการล้างหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ Seeker Electric นะครับยกระดับมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric มันก็มีแต่นักการเมืองที่ไม่ดีเท่านั้นแหละที่โกงกินเท่านั้นแหละที่กลัวรัฐธรรมนูญปี 60 ที่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญปี 60 อันนี้คือเสียงสะท้อนของสังคมบางส่วนนะฮะแม้แต่ในไลน์ Open Chat ของเราก็มีวาทกรรมนี้เกิดขึ้นนะครับทั้งสองท่านคิดอย่างไรในประเด็นนี้อาจารย์เจตก่อนฮะเดี๋ยวแน่นอนคงมีเวลาได้พูดคุยในประเด็นอื่นๆด้วยนะครับแต่เอาตรงนี้ก่อนฮะคืออย่างนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงที่คุณทินถามนะครับผมเคยแก้ปัญหาของคุณพริตและคุณทินในรายการนี้ไปแล้วแก้ปัญหาอะไรฮะที่คุณพริตบอกว่าเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่ารัฐสภาทำไปก็ผมก็บอกเลยครับก็ว่าไปสิวันนี้สมมุติผมบอกนะอ้าวมาตรานี้จะเขียนอย่างนี้ประชาชนทุกวันนี้ในเทคโนโลยีเนี่ยโทษนะครับนั่งห้องน้ำก็ยกขึ้นมาดูได้ถูกไหมการสื่อสารผ่านไอโอเพนแชทอะไรของคุณทินก็ทำได้ผมว่าในแต่ละวันสามารถสื่อสารการยกร่างรัฐธรรมนูญนะไปสู่ประชาชนได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า30 ล้านคนใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยคุณทินคิดอย่างนี้ว่าเมื่อตอนที่คุณเศรษฐาถูกเอาออกจากตำแหน่งนะครับพูดภาษาง่ายๆนะพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยก็มองว่าเฮ้ยเรื่องซื่อสัตย์สุจริตไอ้เรื่องจริยธรรมอะไรเนี้ยไม่ไหวแล้วล่ะคิดกันว่าจะเอาออกพอนำเสนอเป็นสาธารณะประชาชนเกือบทั้งประเทศอยากได้คนเลวเหรอต้องถอยกันทั้งสองพรรคเลยนะแปลว่ามันไปเร็วมากคนเกือบทั้งแผ่นดินรู้เลยว่าพวกคุณต้องการอะไรกันพวกคุณต้องการจะแก้เรื่องนี้ถูกไหมก็ทำแบบเดียวกันได้แก้ปัญหาโดยที่ว่า
สภาคุณก็จัดกลไกแบบที่คุณพริตบอกนะคุณก็ไปคุยกับประชาชนจะเป็นแบบครูกอครูขอครูคอนะครับไล่เป็นอำเภอจังหวัดประเทศอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะให้ใครเป็นคนช่วยลักษณะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสสรนะก็ไปคุยกับประชาชนเป็นเรื่องไปสิไอ้แบบที่บอกจะรับฟังความคิดเห็นนะแต่ต้องคิดอย่างนี้ครับว่าเราไม่ได้จะไปรับฟังความคิดเห็นประชาชนมาเพื่อเราเนี่ยเอามาผนวกกับสิ่งที่เราคิดนะแล้วเราไม่ได้ให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับเราแต่เราเนี่ยไปมีส่วนร่วมกับประชาชนเพราะเขาเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยดังนั้นต้องชักชวนเขาเนี่ยมาช่วยกันเขียนเลยไม่ใช่แค่ถามเขาว่าอยากจะให้เขียนอย่างไรชักชวนเขาเขียนสิ่งเนี้ยคุณทินบอกว่าเฮ้ยแล้วจะสอดไส้ยังไงจะสอดไส้ได้ยังไงคุณก็ค่อยๆไล่เขียนไปทีละเรื่องอาจจะใช้เวลานาน3 ปี5 ปีรัฐธรรมนูญที่ดีมันไม่ได้ใช้เวลาแป๊บๆหรอกครับเราไม่ได้กำลังยกร่างรัฐธรรมนูญเมื่อ200 กว่าปีที่แล้วถูกไหมเราไม่ได้กำลังเขียนแมกนาคาร์ต้าเมื่อ800 กว่าปีที่แล้วถูกไหมเราเขียนรัฐธรรมนูญสมัยใหม่ช่วยกันเขียนได้รัฐสภาเนี่ยเป็นตัวหลักในการรับเรื่องมานะครับแล้วก็ปรับเป็นถ้อยคำตามกฎหมายและอย่าลืมนะว่าที่เราเรียกว่าประชาชนหรือปวงชนชาวไทยเนี่ยมีผู้มีความรู้ด้านกฎหมายอยู่พอสมควรนะเขาอาจจะค่อยๆช่วยกันแล้วได้ถ้อยคำที่ดีแล้วส่งมาให้รัฐสภาเมื่อพิจารณาแล้วก็อย่างนี้ได้มันไม่ได้เป็นแค่สสรที่จะเป็นแค่ตัวแทนจำนวนหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะประชาชนทั้งแผ่นดินที่ผมเคยพูดนะที่นี้ไงว่าเป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญของประชาชาติร่วมกันทำไปได้ค่อยๆทำไปแล้วเราก็จะได้รัฐธรรมนูญที่ประชาชนจะหวงแหนด้วยนะปวงชนชาวไทยจะหวงแหนถ้าใครจะเป็นคนมีส่วนร่วมในการได้รัฐประหารใครจะมาฉีกทิ้งเนี่ยไม่ยอมหรอกเพราะว่ามันเป็นของเขาจริงๆใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมทั้งเทคโนโลยีถ้าเกิดเทคโนโลยีไม่ถึงก็หาวิธีในการที่จะไปให้ถึงเช่นไปตามห้องเรียนได้ไหมหรือว่าไปตามกลไกอื่นเช่นไปจำชุมชนแบบเนี้ยงั้นเอาประเด็นนี้ก่อนคิดไงฮะคือการเอาเทคโนโลยีมาช่วยส่งเสริมการมีส่วนร่วมผมเห็นด้วยอยู่แล้วความจริงในรายการนี้รอบที่แล้วผมก็พูดประเด็นนี้นะครับและผมคิดว่ากลไกที่พรรคประชาชนออกแบบเกี่ยวกับโมเดลสสรของเราเนี่ยผมคิดว่าตอบโจทย์เรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการแบ่งสิ่งที่อาจจะหลายคนคุ้นชินว่าคำว่าสสรเนี่ยแบ่งออกเป็น2กลไกกลไกที่1คือเราเรียกว่ากรรมาธิการยกร่างคือเป็นคนที่เป็นดำเนินการในการยกร่างข้อความต่างๆในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งอันเนี้ยเราเสนอว่าประชาชนในเมื่อเลือกโดยตรงไม่ได้ก็ช่วยคัดก่อนสัก70 คนแล้วให้รัฐสภาไปคัดเหลือ35แต่อีกกลไกหนึ่งคือสภาที่ปรึกษาซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนในแต่ละจังหวัดแล้วมีหน้าที่เดียวเลยคือรับฟังความเห็นประชาชนและเอาเนื้อหาไปสอบถามความเห็นประชาชนสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนแล้วก็เอาความเห็นเนี่ยมาสะท้อนต่อคณะที่ไปทำหน้าที่ในการยกร่างซึ่งไอ้กระบวนการตรงนั้นเนี่ยจะเอาเทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ความกังวลว่าจะมีการสอดไส้เนื้อหาอะไรไหมระหว่างทางเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้น่ากังวลเพราะว่ามันมีตัวแทนประชาชนไปคอยสอดส่องไปคอยย่อยเนื้อหาระหว่างการร่างเนี่ยมานำเสนอกับประชาชนระหว่างทางตลอดกระบวนการไม่ใช่ว่าไปเห็นทีเดียวในวันที่ร่างทั้งหมดเสร็จแล้วไปทำประชามติเลยนะครับส่วนถ้ากังวลเรื่องเนื้อหาเนาะเมื่อกี้บอกว่ามีแต่นักการเมืองทุจริตเท่านั้นที่กลัวรัฐธรรมนูญ60นะแต่รัฐธรรมนูญ60ทำให้การทุจริตเกิดขึ้นเยอะขึ้นนะครับดังนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการจะทุจริตคุณยิ่งไม่แฮปปี้ครับกับรัฐธรรมนูญ60ที่ทำให้การทุจริตมันเยอะขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าในฐานะนักการเมืองเนาะผมอยากเห็นรัฐธรรมนูญปราบปรามการทุจริตได้ดีกว่านี้และความจริงในตัวร่างแก้ไขหมวด 15/1 ที่ประชาชนยื่นเข้าไปเนี่ยที่กำลังจะเข้าสภากลางเดือนนี้เนี่ยเราเขียนกรอบเนื้อหาไว้ด้วยว่าพอมีสสรไปแล้วเนี่ยขอให้ยึดกรอบเนื้อหาดังต่อไปนี้เช่นเน้นเรื่องสิทธิเสรีภาพประชาชนเช่นเพิ่มประสิทธิภาพกลไกการแก้ไขปัญหาการทุจริตเช่นไม่เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองรูปแบบรัฐเพื่อทำให้คนที่กังวลใจนั้นคลายข้อกังวลตรงนี้ไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นหลักประกันส่วนหนึ่งนะครับว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเนื้อหาได้งั้นผมให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ตอนนี้นะครับใน YouTube นะฮะเทโรดิจิทัลนะครับรวมถึง Facebook ถมไปเถียง Facebook CS7SC News ไปต่อกันในออนไลน์นะฮะเดี๋ยวทำทีวีตรงนี้นะครับลาไปก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์เจตครับสวัสดีครับเจอกันในออนไลน์ครับถมไปเถียงครับสวัสดีครับ
กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านสสแล้วก็ท่านโฆษกพรรคประชาชนนะครับคุณไอติมพริตวัชรศิลป์นะฮะรวมถึงอาจารย์เจตดร.เจต ธนวณิกนะครับคุณผู้ชมครับชมรายการอยู่ณตอนนี้อย่าลืมโหวตกันหน่อยนะครับเพราะเรา ตั้งคำถามโหวตกวนๆนะตกลงคุณอยู่ทีมไหนกันแน่นะฮะคุณทีมอาจารย์เจตหรือทีมสสไอติมหรือทีมกัปตันทีมโอ้ยเขาจะมาอยู่ทีมผมทำไมเขาต้องเลือกระหว่างสองท่านนี้ ก็อยู่ทีมคุณหมดก็ได้ ไม่ละฮะดูท่าทางเขาต้องเลือกฮะว่าคุณตกลงอยู่ทีมไหนระหว่างทีมอาจารย์เจกับทีมไอติมอย่างนี้ครับถึงแม้สองท่านอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับแต่มันเป็นมุมมองที่มันก็น่าฟังทั้งสองท่านนะฮะแต่สุดท้ายประชาชนก็ต้องเป็นคนตัดสินนะเนาะถึงเวลาที่อาจจะต้องไปทำการทำประชามติคุณผู้ชมครับแต่พอมันถึงตรงนั้นเนี่ยมันก็เกิดคำถามเหมือนกันนะฮะเพราะอาจารย์บวรศักดิ์วรรณโนออกมาพูดว่าบัตรลงคะแนน4 ใบเนี่ยฮะคุณผู้ชมแค่ใบ2 ใบก็งงแล้วนะฮะนี่มาเป็น4 ใบเลยนะครับซึ่งสุดท้ายจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราไม่ทราบแต่ว่าแนวทางคือเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนี่คืออีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะพูดคุยกันหน่อยนะฮะเรื่องของ บัตร4 ใบ4 ใบแล้วเดี๋ยวเราก็วกกลับมาเรื่องของรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมนิดนึงนะครับแต่ว่าแนวทางหลักการของทั้งสองท่านในช่วงของทีวีคุณผู้ชมคงได้เห็นไปแล้วคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนในช่วงของทีวีเนี่ยผมมีเวลาค่อนข้างจำกัดอันนี้ต้องจริงๆเนาะอันนี้ต้องพูดตรงๆนะเพราะมันมีทั้งโฆษณาถ้ามีทั้งเวลาของช่องที่มันจำกัดเพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมพูดคุยบางทีเราอยากจะไปลึกกว่านั้นอยากจะไปมากกว่านั้นมันอาจจะต้องหยุดไว้ก่อนเพราะว่ามันยังมีประเด็นอื่นๆนะครับแต่สองท่านมองต่างกันอาจารย์เจตมองว่าไม่ต้องเขียนฉบับใหม่หรอกมึงเอาฉบับเก่านี่แหละแล้วก็แก้เป็นรายมาตราไปประมาณนั้นคุณไอติมบอกเฮ้ยแก้รายมาตราเนี่ยมันซับซ้อนนะเว้ยเพราะถ้าแก้รายมาตรามันพันกันหมดหลายมาตรามันยกใหม่ดีกว่ามันง่ายกว่านะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นเข้ามานะฮะเรามี Line Open Chat ด้วยเข้ามาเป็นแฟนดอมของเราหน่อยฮะทีมงานออนไลน์ Open Chat ขึ้นมาหน่อยภูมิใจนำเสนอสแกน QR Code มาเป็นแฟนดอมนะฮะบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมสแกน QR Code นะฮะอาจจะพูดคุยกันนะแสดงความคิดเห็นกันนะครับอย่างนี้นะฮะเมื่อวานนี้ผมกลับมาทำงานเป็นวันแรกหลังจากที่ไปต่างประเทศมานะครับกลับมาคนเข้ามากี่คนนะ500 กว่าคนเหรอฮะในวันเดียวเหรอครับวันนี้ขออีกสัก500นะครับแล้วพอคุณทินกลับมาออกไป300ใช่ไหม กลับมาแล้วออกไป300แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับเรื่องรัฐธรรมนูญมันเป็นเรื่องของคนไทยทุกคนเนาะแต่มันฟังยากเอาพูดตรงๆมันฟังยากแต่ผมก็ยังทะลึ่งฮะจะทำให้ได้ประเด็นนี้เพราะว่าผมเชื่อว่ามันมีความสำคัญกับประเทศชาติเพราะสุดท้ายพอใกล้ๆงวดเข้ามาเรื่อยๆมันจะเกิดคำถามมากมายเลยว่าเฮ้ยเราตกลงเราต้องไงวะเราลงยังไงว่าไอ้4 ใบเฮ้ยจะลงยังไงดีรับหรือไม่รับจะแก้ไม่แก้เอารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยกร่างทั้งฉบับหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคำถามเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นครับแล้วถึงวันนั้นแหละฮะสิ่งที่เราทำวันนี้มันจะถูกย้อนกลับมาดูเชื่อป่ะมันจะถูกย้อนกลับมาดูจากอาจารย์เจตจากคุณไอติมจากนักวิชาการหลายๆท่านพอกลับมาดูคุณก็จะมีความรู้เพิ่มเติมนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจยอมแลกกับความยาก คุณทินผม ยอมแลกกับเรตติ้งเอางี้ดีกว่าผมเรียนอย่างนี้ที่คุณบอกยอมแลกเนี่ยนะครับผมว่ารัฐบาลหลายรัฐบาลไม่ยอมแลกในสิ่งที่ควรจะแลกนะครับเชื่อไหมว่าตั้งแต่นานนมมานะก่อร่างสร้างประเทศนี้ขึ้นมาเนี่ยเอา2475มาก็ได้นักการเมืองโกงไปเท่าไหร่กินไปแค่ไหนกี่ล้านแจกเงินเอาแค่รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยแจกเงินไปเท่าไหร่เขาแจกให้ประชาชนนะแล้วได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเศรษฐกิจหมุนไหมไม่หมุนก็บอก3-4 รอบประชาชนรู้เรื่องอะไรขึ้นมาไหมและถ้าบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถช่วยได้แก้ปัญหาได้จริงแล้วมันมีอะไรเกิดผลกับรัฐธรรมนูญบ้างไหมไม่มีแล้วนักการเมืองก็ชอบพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลตั้ง 6,000 ล้านนะผมบอกให้ทำ 6,000 ล้าน3 ครั้งนะ 18,000 ล้านนะไม่ใช่ว่า 6,000 ล้าน 18,000 ล้านไม่ใช่เงินแล้วไม่ได้ว่าเป็นเงินน้อยนะเป็นเงินมากนะแต่ถ้าคุณทำดีๆคุ้มกว่าไอ้แจกอีรุ่ยฉุยแฉกคุ้มกว่าไอ้นักการเมืองโกงกินไม่ตั้งเท่าไหร่ไปถามสินักการเมืองตั้งแต่ที่ผ่านมาโกงกินไปแค่ไหนล้านอ่ะศูนย์ไม่รู้จักศูนย์เท่าไหร่เลยอ่ะถ้าคุณไปทำบัตร4 ใบแบบที่ท่านรองนายกบอกนะเอาเปรียบประชาชนมากมายเลยเอาเปรียบยังไงเดี๋ยวผมจะได้
ไม่ใช่แค่ ฟังความคิดเห็น 4 คุณ นะ ไอติมนะ ที่ว่า 4 ใบเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ 4 ใบมันอาจจะกลายเป็น 6 เข้าไปด้วยนะ ทำไมอาจารย์เจต อ้าว มามองกันฮะ ท่านแยกบัตรเลือกตั้ง 2 ใบถูกไหม อ่าฮะเดี๋ยวเรา เลื มี อก อิ ตั้ง นโฟ เขต นะ เลือกตั้งเขตเลือกตั้งบัญชีรายชื่อถูก ใช่ ไหม ใช่ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมนี่ประเด็นสำคัญนะแป๊บนึงนะครับผม ใบ ขอ ใบที่ พูดไป 3 ท่านไม่แยกถูกไหม อินโฟกราฟิกขึ้นมาเดี๋ยวอาจารย์เจตอธิบายแล้วเดี๋ยวคุณ เนี่ ไอย ติมเสริม เนี่ย ได้นะฮะอันนี้คือเราจะมาวิเคราะห์นะว่า ใบ มันแปล ที่ ว่าอะไร ใบที่ 1 ใบที่ 2 แยกถูกไหม ใบที่ 1 คือเลือกตั้งสสเขต ครับ ใบที่ 2 คือเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่ออันนี้คือใบที่ 1 ใบ ใบ ที่ 2 แย ที่ กกัน 3 ประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย2 คำตอบเนี่ยก็คือ 2 คำถามอ่ะมันก็คือ 2 ใบแล้วนะ และเป็น 2 ใบที่ยากมากๆนะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับแปลว่าอะไรสสรหน้าตาแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นเนี่ยต้องนั่งอ่านกันตายนะ ใบที่ 4 MOU มี MOU 2543 กับ MOU 2544 นะเป็น 2 อีกนะ นั่นแปลว่าจริงๆ มันเหมือน 6 ใบแล้วล่ะ แล้ว 6 ใบเนี่ยโทษนะ มันคือประชาธิปไตยทางอ้อมกับประชาธิปไตยทางตรงปนกันนะ 2 ใบแรกประชาธิปไตยทางอ้อมนะ เลือกตัวแทนเพื่อให้ตัวแทนไปทำงานให้ ใบที่ 3 ใบที่ 4 เอาณขณะนี้นะที่ผมถือว่ามัน 4 ใบนะ เป็นประชาธิปไตยทางตรงให้ประชาชนตัดสินใจเลยว่าจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับไหมจะเอาสสรหน้าตาแบบนี้ไหมจะยกเลิก MOU 43ไหมจะยกเลิก MOU 44ไหม นี่คือตรง แล้วพรรคการเมืองที่ไม่ดีนักการเมืองที่ฉวยโอกาสก็จะขึ้นเวทีแล้วบอกว่าเนี่ยผมส่งเสริมให้ทำแบบนี้กับรัฐธรรมนูญนี่เป็นนโยบายของพรรคผม มันจะกลายเป็นเรื่องปนกันระหว่างการหาเสียงกับเรื่องของประชามติ ว่าตกลงอะไรคือการหาเสียงอะไรคือนโยบายของพรรคการเมืองและอะไรคือประชามติ และทั้งหมดนี้จะถูกดึงลากถ่วงเอามาปนเปกันถ้าคุณคิดจะทำผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมไม่เห็นด้วยก็จริง แต่ถ้าเกิดท้ายที่สุดคุณจะดันไปเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าถ้าสำหรับผมนะ ถ้าคุณมีคำถามว่าจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ผมก็จะรณรงค์ต้าน ไม่ให้ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของอาจารย์ในการต้าน ถูกต้องและเรื่องสสรนะก็จะรณรงค์ว่าไม่ต้องรับสสรเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะ ไม่ได้ว่าเป็นธรรมกับแค่พรรคการเมืองกับบรรดาคนที่จะแสดงความคิดเห็นอื่นนะ อย่าไปทำพร้อมกัน ใช่หลายประเทศทำพร้อมกัน ใช่อยากจะประหยัดอย่าไปประหยัดเรื่องแบบนี้ เพราะมันจะยิ่งทำให้เสียผล และจะทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับไม่ได้แสดงศักยภาพจริง เป็นการริดรอนสิทธิ และเป็นการละเมิดเสรีภาพของประชาชนเข้าใจไหม โอเค ถ้าคุณแยกไปเลยซึ่งผมว่านะคุณพริษไอ้เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่เนี่ยนะผมว่าทำได้ตอนนี้นะไปคุยกับประชาชนพูดเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเป็นยังไงแบบไหนถูกไหมครับใครจะอยากอธิบายอะไรก็ว่าไปคุยกับกกตเลยว่าเนี่ยทำเรื่องนี้ก่อนเลย ผมว่าภายใน4 เดือนเนี่ยทำได้พอทำเรื่องนี้ปั๊บนะครับมันจะจบเรื่องที่เราจะต้องเถียงกันไปเยอะเพราะอะไรรู้ไหมก็ในเมื่อสมมติประชาชนบอกไม่ต้องยกร่างใหม่ทั้งฉบับคุณก็รู้ละว่าคราวนี้คุณต้องไปไล่แก้รายมาตราแต่ถ้าประชาชนบอกยกร่างใหม่ทั้งฉบับคราวนี้คุณก็ไปคิดเรื่องสสรถ้าประชาชนบอกไม่ยกร่างใหม่ทั้งฉบับนะเรื่องสสรคุณอาจจะคิดใหม่นะว่าตกลงคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะใช้กลไกอื่นถูกไหมแต่ถ้ายกร่างใหม่ทั้งฉบับประชาชนบอกว่าเอาคุณอาจจะคิดว่าจำเป็นต้องเป็นสสรก็ไปถามสสรไปถามคำถามสสรอีกทีนึงนะแล้วก็จะไปเลือกตั้งกันก็ว่ากันไป ผมว่าภายในระยะเวลา4 เดือนเนี่ยนะมันมีเรื่องพอนะเนื่องจากว่าเรื่องมันไม่มากขนาดนั้น แต่มันใช้งบเยอะนะอาจารย์ที่อาจารย์ ไม่ พู เป็ ด นไรผมบอกแล้วไม่เป็นไรโกงกันไปล้านอ่ะกินกันไปล้านอ่ะ แต่นี่คือ แจกอีด้วยชุยแจกเป็นตั้งเท่าไหร่ไอ้เนี่ยสมมติทำ3 ครั้งซึ่งไม่ได้ต้องทำ3 ครั้งนะ แต่นี่คือประโยชน์ของประเทศ เดียวนะนี่คือประโยชน์ของประเทศ 6,000 ล้านอย่าเอา 6,000 ล้านมาค้ำคอประชาชน ไม่ใช่ว่าเงินน้อยเงินมาก แต่ผมว่าทำแบบเนี้ยคุ้มค่าแต่ต้องค่อยๆคุยกัน แล้วก็บอกกันให้ชัดนะแล้วไล่ไปแต่ละเรื่องเนี้ยคุณไอติมคิดยังไงกับไอ้4 ใบก่อน4 ใบก่อนซึ่งสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่รู้นะฮะคือเอาหลักการก่อน หลักการ หลักการเนี่ยการมีประชามติเรื่องใดพร้อมการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่ามีประโยชน์นะครับในมุมหนึงเป็นประโยชน์กับประชาชนในการออกไปใช้สิทธิ์นะครับว่าไปใช้สิทธิ์แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์วันนั้นในหลาย ๆ เรื่องได้นะครับอย่างที่2คือเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับดังนั้นเนี่ยโดยหลักการเนี่ยผมคิดว่าการมีประชามติพร้อมเลือกตั้งมันมีประโยชน์แล้วความจริงถ้าเราไปดูประเทศอื่นก็มีหลายประเทศที่ในวันเลือกตั้งวันหนึ่งเนี่ยประชาชนเข้าคูหาอาจจะมีการกาหลายใบบางประเทศก็มีทั้งเลือกตั้งระดับชาติท้องถิ่นวันเดียวกันมีประชามติเพิ่มไปด้วยนะครับดังนั้นเอาหลักตรงนี้ก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถามว่าเราตกใจหรือประหลาดใจกับการมีใบที่4งอกขึ้นมาไหมตอนอ่านคำแถลงนโยบายก็เป็นสิ่งที่ไม่คิดว่าจะมีมาก่อนเหมือนกัน MOU นะยกเลิก MOU หรือไม่เนี่ยนะคือควรจะมีการทำประชามติเรื่อง MOU หรือไม่อันนี้ถกกันได้
แต่ถ้าจะทำเนี่ยผมคิดว่ามีบางเงื่อนไขที่รัฐบาลต้องวางแผนให้รอบคอบกว่านี้ ครับ เช่นถ้าจะทำอย่างแรกก่อนคือมันต้องมีเวลาเพียงพอให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยศึกษาข้อเท็จจริงอย่างรอบด้าน ปัจจุบันหลายคนถกกันเรื่องจุดอ่อนของ MOU นะครับเอาแค่ 43 ก็ได้ยังไม่ต้องไป 44 บางคนก็จะมองว่าจุดอ่อนหนึ่งคือเรื่องของการถูกบีบให้ต้องไปยอมรับแผนที่ที่ทำให้ไทยเสียเปรียบหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ความจริงนักวิชาการก็ถกกันนะเพราะว่าพอไปอ่านรายละเอียดตัว MOU บางคนก็จะบอกว่าความจริงแล้วไม่ได้บอกว่าไปยอมรับแผนที่นั้นในตัว MOU สักทีเดียวนะครับดังนั้นก็มีข้อถกเถียงที่ต้องถกกันข้อเสียที่ 2 ก็คือบอกว่าการมี MOU อยู่เนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งละเมิดเป็นร้อยๆครั้ง MOU ก็ทำอะไรไม่ได้ 700 ครั้งเนี่ย ดังนั้นเนี่ยโอเคเรายอมรับว่าหลายฝ่ายมองถึงจุดอ่อนของ MOU ปัจจุบันนะครับแต่มันต้องมีการศึกษาโดยละเอียดว่าจุดอ่อนเนี้ยอ่อนแค่ไหน แล้วทางเลือกอื่นๆ ที่จะพอเป็นไปได้มีทางเลือกอะไรบ้างข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับปัจจุบันสภามีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมา เมื่อวานผมก็ถามในสภานะครับเพราะว่าสสที่เสนอตั้งคือสสพรรคภูมิใจไทยประธานคณะกรรมาธิการคือรัฐมนตรีดีคุณชัยชนกผมก็ถามว่าคณะกรรมาธิการนี้จะศึกษาเสร็จเมื่อไหร่เพราะคุณบอกจะทำประชามติในอีก4 เดือนแล้วเนี่ยคุณจะศึกษาเสร็จเมื่อไหร่เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องปาไป3 เดือนในการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งและยิ่งเรื่องนี้ที่มันสลับซับซ้อนเนี่ยผมคิดว่ามันไม่แปลกถ้าจะใช้เวลานานกว่านั้นอีก ครับ ประการที่ 2 ก็คือว่าศึกษาเสร็จแล้วคุณต้องให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูล เพื่อจะได้ไปพิจารณาว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงจะเลือกทางไหนนะครับซึ่งเนี่ยถ้าคุณคิดว่าศึกษาไปแล้ว3 เดือนเต็มเนี่ยก็มีเวลาเหลือแค่เดือนเดียวที่ประชาชนจะเข้าถึงข้อมูลได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาในการทำความเข้าใจผลการศึกษากับประชาชนเนี่ยมันก็เหลือค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับยังไม่นับความท้าทายสุดท้าย คือพอเป็นเรื่องความมั่นคงเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อมูลบางประการจริงๆที่เราก็ไม่ได้อยากให้กัมพูชารู้ ครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้การย่อยตรงนี้สื่อสารให้ประชาชนมีข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินใจ แต่ไม่ทำให้ข้อมูลรั่วไหลไปถึงฝ่ายที่เราไม่อยากให้เข้าถึงข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมีความท้าทายอยู่หลายประการ ผมก็เลยตั้งคำถามว่าไอ้ที่บอกว่าจะทำภายใน4 เดือนนี้คิดมาอย่างรอบคอบแล้วหรือยังหรือว่าเป็นเพียงนโยบายที่ใส่เข้ามาในคำแถลงเพราะว่าอาจจะต้องการหาเสียงกับประชาชนบางกลุ่ม มากกว่าการคิดว่าอันนี้คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศจริงๆซึ่งต้องบอกว่ามันต่างมากกับกรณีของรัฐธรรมนูญเพราะอะไรรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยมีการตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาให้ทายว่าเมื่อไหร่ย้อนไปประมาณ นานมาก น่าจะ4 ปีที่แล้วศึกษาเป็น400 กว่าหน้าตอนนั้นประธานคือคุณพีรพันธ์สมัยนั้นน่าจะเป็นสสพรรคพลังประชารัฐอยู่ถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นสสพรรคพลังประชารัฐไหมแต่ว่าอยู่ในพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครัฐบาลณเวลานั้นดังนั้นเนี่ยมันมีการศึกษามาก่อนล่วงหน้า แล้วมันเป็นสิ่งที่มันถกเถียงกันมาอย่างต่อเนื่องนะผมกับอาจารย์เจตไม่รู้ขึ้นเวทีหรือว่าออกรายการเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วในขณะที่เรื่อง MOU มันเป็นเรื่องที่มันเพิ่งปรากฏขึ้นมานะครับหรือว่าอย่างน้อยเป็นที่สนใจของสาธารณะเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็อย่างที่บอกคือคณะกรรมาธิการยังไม่ได้ศึกษานะครับดังนั้นเนี่ยมันต่างกันดังนั้นผมว่าเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยอย่าไปเหมารวมว่าไม่ควรจะประชามติพร้อมเลือกตั้งเลยหรือไปเหมารวมว่าจะต้องประชามติพร้อมเลือกตั้งในทุกเรื่องมันต้องมาดูหลายเรื่องแล้วผมคิดว่าไอ้ข้อสุดท้ายที่งอกขึ้นมาเนี่ยผมก็พยายามจะตั้งคำถามว่าเจตนาของรัฐบาลเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรแล้วเมื่อวานผมถามน่าจะเป็นคำถามเดียวที่ไม่มีคำตอบมีคำถามเรื่องคุณเบนไม่ใช่คุณเบนคุณธรรมนัสเกี่ยวกับเรื่องเบนนะครับที่เป็นข้อกล่าวหาเรื่องการฟอกเงินที่ไม่มีคำตอบแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ถามไปแล้วไม่มีคำตอบคือเรื่องประชามติ MOU ผมถามว่าเนี่ยนอกจากแผน4 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมถามว่าคุณจะถามคำถามว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกมันมี MOU 4344จะแยกคำถามไหมเกิดประชาชนคนหนึงบอกว่าอยากยกเลิกฉบับหนึ่งอีกฉบับหนึ่งคิดว่ายังดีอยู่อาจจะโหวตยังไงนะครับแล้วก็ตัวเลือกคำตอบจะเป็นยังไงจะเป็นแค่ยกเลิกกับไม่ยกเลิกหรือว่ารัฐบาลใน4 เดือนข้างหน้านี้จะไปเจรจา MOU ฉบับ68ที่ดีกว่ามาก่อนหรือเปล่าแล้วบอกว่าให้เลือกระหว่างจะคง4344กับใช้ฉบับ68หรือว่าจะให้เลือกระหว่างคงไว้กับยกเลิกโดยไม่มีอะไรมารองรับณเวลานี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดหลายอย่างที่ผมคิดว่าไม่ได้บอกว่ารัฐบาลห้ามทำประชามติแต่ถ้าคุณจะทำจริงๆใน4 เดือนเนี่ยคุณควรจะคิดคำตอบคำถามนี้มาหมดแล้วแต่เมื่อวานไม่มีใครตอบผมเรื่องนี้เลย ยังไม่ได้คิดหรือว่าคิดไปแล้วหรือยังไม่รู้โยนหินทำทางไม่รู้ก็พยายามที่จะดูกระแสของสังคมว่าเป็นยังไง ง่ายๆ ว่าไปยังไงเพื่อที่จะก่อน ผม ก่อ ว่าน ที่จะ ง่ายๆคุณทินคือไอ้ข้อ MOU 43 44เนี่ยนะครับผมว่ารัฐบาลคิด2 ลักษณะง่ายๆคือ1เนี่ยอาจจะมองในแง่ดีนะว่าอาล่ะถ้ามีประชามติมาสมมติเปลี่ยนรัฐบาลไปนะจะเป็นใครมาก็ตามพรรคประชาชนมาเป็นแกนจัดตั้งพรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนจัดตั้งก็แล้วแต่ถ้าเมื่อผ่านประชามติประชาชนบอกให้ยกเลิกจะถามคำถามว่ายังไงนี่ว่ากันอีกทีนะแต่เมื่อประชาชนบอกให้ยกเลิกรัฐบาลที่มาต่อไป ก็ต้อง ยกเลิก โอเค เขาอาจจะมองอย่างนี้นะแต่ในแง่ลบในส่วนของข้อเสียก็คือจับประชาชนเป็นตัวประกัน ยังไงครับ ฉันไม่ตัดสินใจเองทั้งที่เรื่องนี้แม้กระทั่งผ่านรัฐสภาไม่เคยผ่านรัฐสภาเลยนะมันผ่านแค่ระดับ
รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีก็ควรจะเป็นคนพิจารณาดำเนินการ สามารถยกเลิกเองได้เลย ใช่ คุณจับประชาชนเป็นตัวประกัน แล้วแถมไม่พอนะ การจับประชาชนเป็นตัวประกันในคราวนี้เนี่ยคุณให้ตัวประกันเอาปืนจ่อหัวตัวเองนะ ไม่ใช่เอาปืนคุณไปจ่อหัวประชาชนอ้าวเธอทำประชามติถ้าเธอกาว่าจะเลิกฉันก็เลิกตามเธอ เธอกาว่าไม่เลิกฉันก็ไม่เลิกตามเธอนั่นแปลว่าเธอเป็นคนบอกฉันนะ ทั้งที่เธอรู้เรื่องไม่รู้อย่างที่คุณพริตบอกอะจับประชาชนเป็นตัวประกันแบบที่ให้ประชาชนเอาปืนตัวเองจ่อหัวนะกำลังหลอกประชาชนว่านี่เธอเล่นรัสเซียนรูเล็ตกันเถอะถ้าเธอรอดเธอเป็นไทยเลยถ้าเธอไม่รอดช่วยไม่ได้นะเธอก็ตายไปแต่เขาเป็นไทยอยู่แล้วอะคุณกำลังหลอกอะไรเขานี่มองในแง่ร้ายผมบอกแล้วมันมองได้ทั้งข้อดีข้อเสียถูกไหมมองได้ทั้งแง่ร้ายแง่ไม่แง่ดีถูกไหมแต่ท้ายที่สุดคืออะไรไหมอันนี้มันเป็นประเด็นเชิงยุทธศาสตร์รัฐบาลต้องเป็นคนดำเนินการเมื่อคุยกับทางการทหารคุยกับการทูตคุณทินนึกออกไหมว่าพอทางกัมพูชาลุกขึ้นมาพูดแบบที่ว่าเราในเวทีระหว่างประเทศเอกสารที่เราอาจจะเตรียมไปนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบังเอิญว่าท่านอาจจะพอมีความรู้นะและสันทัดชัดเจนในเรื่องภาษาหน่อยท่านแก้ได้เลยและท่านต้องลุกขึ้นไปพูดเลยอย่างที่หลายๆคนก็มาติติงคุณเสียศักดิ์ไปทำงานได้เลยเหรอคุณเสียอันนั้นมันเป็นเรื่องที่จำเป็นไงมันต้องทำถูกไหมอย่างเงี้ยเป็นประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ถ้าคุยเรื่องการทหารคุยเรื่องการทูตแล้วมาคุยเรื่องการเมืองว่าเอายังไงสมมติถามพรรคประชาชนที่อยู่ทางฝ่ายค้านถามพรรคเพื่อไทยเขาจะตอบหรือไม่ก็แล้วแต่นะทางฝั่งรัฐบาลต้องคุยกันแล้วต้องเอาเข้าคณะรัฐมนตรีประมวลเป็นเชิงยุทธศาสตร์แบบที่คุณพริตบอกเลยว่าอาจจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้นะว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นท้ายที่สุดต้องฟันธงถ้ามันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างการดำเนินการหน้างานที่เป็นกายภาพจริงกัมพูชายังคงยิงมายังคงยั่วยุยังคงใช้ไอ้ที่เรียกว่าเป็นไซเบอร์วอร์แฟร์นะครับหรือว่าเป็นไฮบริดวอร์แฟร์คือสารพัดทุกวิธีเลยด่าในอินเทอร์เน็ตบ้างใช้อะไรสารพัดเนี่ยเราจำเป็นแล้วล่ะที่จะต้องแสดงทั้งเชิงยุทธศาสตร์และเชิงสัญลักษณ์ยกเลิก MU 43-44และท้ายที่สุดคุณอยากคุยมาคุยถ้ายังมีปัญหากันต่อก็มีปัญหากันสิอันนี้คือรัฐบาลต้องเป็นคนเดินถูกต้องไหมรัฐบาลต้องเป็นคนทำไม่ใช่โยนมาให้ประชาชนแบบนี้ตายสิครับเอางี้อาจารย์เจตพูดแล้วก็ฟังดูมีเหตุผลนะถ้าผมถามกับโปรดิวเซอร์แล้วกันโบยกเลิกดีไหม MOU 4344ถ้าถามตอนนี้แหละถ้าคุณตอบตอนเนี้ยเงียบไปไม่ถูกขอศึกษาให้ท่องแท้ก่อนว่า MOU 43กับ MOU 44คืออะไรจะมีคนที่จะศึกษา MOU 43 MOU 44อย่างละเอียดท่องแท้จนไปตอบคำถามในคูหาได้ขนาดไหนโบศึกษาเยอะใช่ไหมยังตัดสินใจนี่ศึกษาไม่โปรดิวเซอร์ผมเนี่ยยังศึกษาเยอะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าตกลงจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกถูกต้องไหมฮะแม้แต่ผมเองผมยังไม่กล้าเลยผมยังไม่รู้เลยว่ารายละเอียดจริงๆแท้จริง4344มันคืออะไรหัวใจมันคืออะไรแล้วจะให้ผมในฐานะประชาชนแล้วก็มากาบอกว่าเอาหรือไม่เอาคุณทินแค่เลือกตั้งและอย่างที่อาจารย์เจตพูดคุณพริตไม่รู้คุณพริตเห็นด้วยไหมตรงนี้เอาประชาชนเป็นตัวประกันนึกออกป่ะก็พวกเธอบอกให้ยกเลิกนี่หรือก็พวกเธอบอกไม่ให้ยกเลิกนี่จะใช่ไงสุดท้ายคือผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีข้อมูลหลายด้านที่มันต้องมาประกอบการพิจารณาทั้งเรื่องกฎหมายทั้งเรื่องความมั่นคงทั้งเรื่องการต่างประเทศตอนที่สภามีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาเนี่ยถ้าจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยสภามีการประชุมลับผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในห้องประชุมนั้นแล้วก็ลุกขึ้นมาแสดงความเห็นผมด้วยแต่อาจจะพูดความเห็นคนอื่นไม่ได้เพราะมันเป็นประชุมลับแต่ว่าเนี่ยในมุมนึงวันนั้นเนี่ยสิ่งที่แชร์ได้คือว่ามันมีข้อมูลที่มันซับซ้อนมากนะครับแล้วมันก็ต้องมาวิเคราะห์ทั้งในเชิงข้อกฎหมายทั้งในเชิงยุทธศาสตร์หลายอย่างแล้วก็หลายเรื่องเนี่ยผมคิดว่าพูดตามตรงคือมันเป็นข้อมูลที่ถ้าเปิดเผยไปต่อสาธารณะแล้วฝั่งกัมพูชาได้ยินเขาก็จะวิเคราะห์ท่าทีเราได้ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะอย่างที่บอกคือผมคิดว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นเรื่องที่ดีดังนั้นผมจะไม่ออกมาห้ามว่ารัฐบาลห้ามทำประชามติเลยแต่ผมคิดว่าถ้าคุณจะทำคุณต้องออกแบบกระบวนการให้มันดีมากอ่ะให้มันมีเวลาเพียงพอในการศึกษาในการทำความเข้าใจแล้วบทบาทกกต.กับสื่อมวลชนเนี่ยสำคัญมากเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลให้ได้แค่วันนี้เราพูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญว่าจะแก้เป็นรายมาตราหรือว่าจะยกร่างทั้งฉบับแค่นี้ผมว่าประชาชนที่เป็นแฟนคลับฮาร์ดคอร์ของพวกเราก็ฮาร์ดคอร์อยู่ดูนะอยู่ฟังนะพยายามที่จะเข้าใจนะ
แต่บางคนก็แบบโอ้โหมันยากจังเลยอ่ะไปแล้วแค่เนี้ยแต่เราต้องมาศึกษา MOU อ่ะ4344แล้วให้เราตัดสินใจ แล้วภายใน 4 เดือน ภายในสิ ใช่ ทุกวันนี้แค่ทำมาหากินยังยากลำบากเลยนะครับ พยายามที่จะหาเนี่ยเฮ้ยเงินเดือนจะชนเดือนไหมเนี่ย ยังเหนื่อยเลยอ่ะ และผมคิดว่าตัวการตั้งคำถามกับคำตอบก็สำคัญ ผมยกตัวอย่างกรณีเทียบเคียงคือกรณีที่หลายคนพูดถึงเนาะคือตอนที่อังกฤษออกจากสหภาพยุโรป Brexit หรือว่า Brexit เนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็สูสีกันนะถกแต่ความจริงตอนนั้นถกกันนานนะเรื่องนี้ถกกันมาเป็น 10 ปีแล้วดังนั้นประชาชนก็เข้าถึงข้อมูลอยู่บ้าง แล้วตอนมีประชามติก็มีเวทีดีเบตอะไรเยอะแยะ จะบอกว่าประชาชนเข้าไม่ถึงข้อมูลก็คงไม่ใช่นะครับแต่พอโหวตออกมาแล้วเนี่ยแล้วคำถามมันถามแค่ว่าจะอยู่ต่อหรือจะออก แล้วกลายเป็นว่าฝั่งที่บอกให้ออกจาก EU เนี่ยชนะ แต่พอออกไปแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงสุญญากาศอยู่นะถ้าจำได้ว่าออกไปแล้วจะออกด้วยท่าไหน ใช่ ดีลใหม่จะเป็นยังไงหลังจากออกไปแล้วจนในที่สุดมันก็ต้องมีฝ่ายการเมืองไปถกกันว่าจะดีลใหม่จะหน้าตาเป็นยังไง ผมเลยกลับมาถามไงว่าถ้าคุณจะถามคำถามนี้เป็นประชามติจริงๆเนี่ยโอเค ถ้าคุณบอกว่ายกเลิกกับไม่ยกเลิกเนี่ยคำถามคือว่าไม่ยกเลิกมันก็ชัดนะคือคงเหมือนเดิม แต่คำว่ายกเลิกเนี่ยคุณยกเลิกเพื่อไปสู่อะไร คือคุณกำลังเสนอว่ายกเลิกโดยที่ไม่มีกลไก MOU เลยคือบอกว่าไม่ต้องใช้กลไก MOU เลย หรือยกเลิกคือว่าจะไปมี MOU ฉบับใหม่ที่อาจจะดีกว่าปิดจุดอ่อนได้ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยคุณจะเจรจาให้มันเสร็จก่อนไหมเพื่อที่ว่าประชาชนจะได้เห็นว่าทางเลือกที่กลางอยู่บนโต๊ะคืออะไร หรือคุณจะบอกว่ายกเลิกไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจรจาฉบับที่ดีกว่าแต่เนี่ยมันมีประเด็นที่ต้องพิจารณา นี่แค่ MOU 2 ฉบับนะ แค่ MOU 43 กับ ใช่ 44 นะ แล้วคิดดูรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอ่ะ เอาไปถาม นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์เจ็บขออนุญาตคุณโบโปรดิวเซอร์จะพูดอะไรนะเมื่อกี้นี้ อ๋อ คือโบเสพข่าวทั้งในหน้าข่าวแล้วก็ในโซเชียลด้วย คุณโบเนี่ยเสพข่าวทั้งหน้าข่าวและในโซเชียลแล้วเข้าไปใน Chat GPT อะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็ไปถามใน Perfect City ว่า มีคนเข้าใจว่า MOU 4344ทำให้ไทยเสียพื้นที่เสียดินแดนจริงไหมแล้วความจริงมันคืออะไร คือแบบเราเกิดความสงสัยขนาดนี้เลยว่าต้องให้ ว่า AI มันประมวล ให้ AI ประมวลว่า แล้ว AI ต MOU อบว่าไง 4344 ว่า AI ตกลง ตอบว่า จะ ไง ทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนใช่หรือไม่อย่างไรถูกต้องไหม แล้ว AI ตอบว่าอะไร Perfect City นะคะ Perplexity มันตอบว่า ตอบว่า MOU 43 และ MOU 44 ไม่ได้ทำให้ไทยเสียพื้นที่ตามที่บางคนบางกลุ่มเข้าใจผิด ครับ หากพิจารณาตามข้อเท็จจริงแล้ว MOU 43 ซึ่งเป็นบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำเขตแดนทางบกที่ลงนามเมื่อปี 43 ครับ มีจุดประสงค์เพื่อกำหนดกรอบการทำงานร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาโดยตั้งติดตามสัญญาสยามฝรั่งเศสปี 1904 ถึง 1907 นี่แค่ ขายข้อพิพาทเขตแดน เดี๋ยวนี่สรุปมาแล้วใช่ไหมนี่ขนาดสรุปนะเนี่ย ไม่ อันนี้ผมจะบอกให้ว่า เออ AI เนี่ยช่วยอะไรไม่ได้หรอก ทำไมฮะ อย่างนี้คุณทิน หลักการทำงานของ AI อ่า ในแต่ละเรื่องที่คุณถามมานะ อ่า ครับ ฮะ เวลาคุณถามเข้าไปนะ อ่าฮะพร้อม AI จะไปพิจารณาในสิ่งที่เป็นคำกุญแจแต่ละคำกุญแจ อ่าฮะ คำกุญแจที่โปรดิวเซอร์ถามเนี่ยนะครับ คีย์เวิร์ดอ่ะ มันยังไม่ได้ล้วงลึกไปถึงว่าแผนที่ที่คุณผลิตเคยพูดอะ ไอ้11 ระวางอะ AI ไม่รู้หรอก 11 ระวางมาจากไหน เพราะ 11 ระวางเนี่ยมันทำกันตั้งแต่สมัยปี 1904 นะ อ่าฮะ ถูกไหม อ่าฮะอ่าฮะครับ แล้วไอ้อีก 5 ระวางทำปี 1907 อย่างเงี้ย AI ไม่มีทางรู้ แล้ว AI ไม่มีทางรู้ว่าตอนขึ้นคดีเขาพระวิหารน่ะมันเกิดอะไรขึ้นที่ศาลโลกแทนที่จะใช้สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส กลับไปเอาแผนที่อะไรไม่รู้มาเป็นตัวกำหนด AI ไม่มีทางรู้ว่าสันปันน้ำฝั่งเหนือของสันปันน้ำเป็นของไทยฝั่งใต้ของสันปันน้ำเป็นของกัมพูชาแบบเนี้ย AI ไม่มีทางรู้ แล้ว AI ถ้าเกิดไม่ไปดูนะใน MOU 44 นะว่าตกลงแล้ว Law of the Sea นะกฎหมายทะเลกำหนดวิธีการขีดเส้นอย่างไรเส้นฐานอยู่ตรงไหน 12 ไมล์ทะเล 24 ไมล์ทะเล ถูกไหม224 ไมล์ทะเล เขตไหลทวีปเป็นอย่างไรเนี่ยถ้า AI ไม่ไปหาสิ่งนั้นซึ่ง AI ไม่ไปหาเรา AI จะดูแค่ MOU 44 MOU ไม่มีทางที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่ลอนนอนเขียนมันผิดหลักของกฎหมายระหว่างประเทศผิด Law of the Sea ตอนที่ลอนนอนเขียนปีพุทธศักราช 2515 เนี่ยลอนนอนขีดตามอำเภอใจเลย แล้ว MOU 44 เนี่ยนะครับของไทยเนี่ยนะสิ่งที่ขีดเนี่ยล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นไปตามกฎหมายทะเลทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกอย่าง AI ไม่มีทางรู้เพราะฉะนั้นต่อให้ถาม AI ก็ตอบคุณไม่ได้หมด ผมถึงได้บอกไงว่ามันเป็นประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ แล้วรัฐบาลต่างหากต้องเป็นคนตัดสินใจ ผมฟังคุณพริตอธิบายนะผมนึกได้อีกข้อหนึ่งว่าทำไมรัฐบาลถึงอยากถาม ทำไมฮะ คิดง่าย ๆ เลย ว่า ประชาชนทั้งประเทศ คิดแต่แค่สถานการณ์กัมพูชากับไทย ว่ากัมพูชานี่ คือโทษนะโกหกขี้ช่อตอแหลคนไทยทั้งหลายพอมานั่งคิดหนึ่งอ้าวก็คนมันเป็นขนาดเนี้ยจะไม่เลิก
สิ่งที่มีต่อมันเหรอเลิกเขาจะฉวยโอกาสนี้จากประชาชนว่าประชาชนจะคิดง่ายๆแบบนี้แหละว่าเลิกมีอะไรกับกัมพูชาก็เลิกค้าขายกับกัมพูชาก็เลิกมีสัมพันธ์กับกัมพูชาก็เลิกมีหนังสืออะไรต่อกัมพูชาก็เลิกหมดเขาคิดอย่างนี้ผมว่านะเอาง่ายๆแหละเขาอาจจะไม่ได้คิดซับซ้อนก็ได้นะคือผมฟังคุณผลิตแล้วผมก็นั่งนึกตามคิดถึงที่ตัวเองพูดก็มองในมุมซับซ้อนถูกไหมเขาอาจจะมองมุมง่ายๆแบบนี้ฉวยโอกาสแค่นี้ว่าประชาชนคงคิดแบบนี้แหละเลิกจบเราก็สบายละเลิกตามประชาชน แต่เราผมเอาตัวผมเป็นตัววัดแล้วกันผมมีความรู้มากพอเหรอวะที่จะมาบอกว่าควร แต่พอคุณไปถึงคูหาถ้าเขาถามประชามตินี้ได้จริงคุณไปถึงคูหาแล้วคุณต้องตอบคุณจะตอบว่าอะไรอ่ะ โอ้โหตายสิ ถ้าคุณถูกมัดมือชกอ่ะคุณถูกมัดมือไปแล้วคุณก็ต้องชกเพราะคุณไม่ชกไม่ได้เพราะข้างหน้าคุณคือคู่ชกของคุณไม่คือผมคิดว่าในมุมหนึ่งคือประเด็นอะไรก็ตามที่กระทบต่ออนาคตของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเรื่องการเมืองไม่ว่าจะเรื่องความมั่นคงเนี่ยผมว่าประชาชนก็มีสิทธิในการตัดสินใจเพียงแต่ว่าโอเคหลายๆครั้งถ้าไม่มีการทำประชามติเราตัดสินใจผ่านการเลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายที่คิดว่าตรงกับเราที่สุดถูกครับดังนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลจะหยิบเรื่องนี้ออกมาถามโดยตรงเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะมันมีข้อจำกัดเยอะว่าจะออกแบบกระบวนการเข้าถึงข้อมูลยังไงแต่ว่าถ้าถึงวันนั้นจริงๆยังไงประชาชนก็ต้องมีสิทธิ์ในการไปตัดสินใจว่าจะเดินทิศทางไหนดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสองกลุ่มองค์กรที่จะเจองานหนักมากถ้าเกิดว่าในกราฟิกเป็นจริงหนึ่งคือกกตครับกกตเนี่ยถือว่าเป็นบทพิสูจน์กกตเลยว่าคุณสามารถออกแบบกระบวนการเลือกตั้งการจัดประชามติยังไงให้มีความสับสนน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เอาง่ายๆนะสมัยก่อนมีแค่บัตรเลือกตั้งสสเขตกับบัญชีรายชื่อนะผมก็วันนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอาเบอร์ของพรรคการเมืองเดียวกันคนละเบอร์นะแล้วก็คนละเขตคนละเบอร์ด้วยแล้วเนี่ยเลือกอะไรที่มันไปสร้างความสับสนโดยไม่จำเป็นเนี่ยตัดออกไปให้ได้ก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นบทพิสูจน์กกตแล้วว่าจะวางออกแบบคูหายังไงทำให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลยังไงเพื่อให้มันสับสนน้อยที่สุดมีบัตรเสียน้อยที่สุดแต่จะท้าทายสื่อมวลชนด้วยเพราะหนีไม่พ้นครับว่าสื่อมวลชนก็ต้องถูกคาดหวังว่าต้องทำเวทีดีเบตเวทีให้นักวิชาการทั้งสองฝั่งเอาข้อมูลมานำเสนอฝั่งหนึ่งบอกแบบหนึ่งก็ต้องมีอีกฝั่งหนึ่งที่มีสิทธิ์ในการโต้แย้งได้เพราะบางเรื่องมันไม่ใช่แค่เป็นข้อเท็จจริงอย่างเดียวมันเป็นมุมมองที่อาจจะประเมินต่างกันดังนั้นเนี่ยก็คือถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าอย่างนี้จริงๆเนี่ยก็สื่อมวลชนนะครับต้องมีบทบาทสำคัญแล้วกลับมาที่สื่อมวลชนต้องมีบทบาทครับคุณทินแป๊บเราก็ต้องผมอธิบายให้ฟังที่คุณผลิตตั้งคำถามว่าทำไมบัตร2ใบเลขมันไม่เหมือนกันคือผมเรียนอย่างนี้ครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับ2560ตอนออกแบบมาทีแรกมีบัตรใบเดียวครับอาจารย์ตอนสภาไปแก้เป็นบัตร2ใบสภากลับไม่แก้เรื่องที่เขียนเอาไว้ว่าให้สมัครแบบเขตก่อนแล้วค่อยไปสมัครบัญชีรายชื่อทีนี้เนี่ยพอคุณไม่แก้เรื่องนั้นพอสมัครเขตไปแล้วคุณต้องไปจับบัตรเขตแล้วไงพอจับบัตรเขตแต่ละเขตมันก็ต้องจับไปแต่ละเขตมันก็เป็นเลขของเขตนั้นแล้วแต่ละพรรคก็คุณจับแต่ละเขตบางเขตคุณได้เลข1บางเขตคุณได้เลข5บางเขตคุณได้เลข18พอไปจับบัญชีคุณก็จับตามบัญชีเลขของพรรคหนึ่งก็เป็นพรรคเลขเดียวถูกไหมแต่มันก็จะไม่ตรงกันกับเขตทั้งหมด400เขตถูกไหมแน่นอนนะครับก็คุณไม่ไปแก้ตรงนั้นสภาทั้งสภาคุณไม่แก้เรื่องนี้ออกผมเนี่ยพยายามพูดละตั้งแต่แรกร่างของพรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นที่ถูกหยิบเอามาใช้ผมบอกว่าร่างนี้ไม่สมบูรณ์นะอย่าลืมสิว่าใครหลายคนอาจจะมักคิดว่าผมเนี่ยจะวางหมากอย่างงุ้นผมเนี่ยเป็นคนอยู่ในกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญผมจะทำแบบนี้นะแต่ละเรื่องที่ผมเตือนเนี่ยนะผมเตือนจริงๆแม้กระทั่งเรื่องยืมเงินของพรรคอนาคตใหม่ผมก็เตือนแล้วว่าตอนกฎหมายพรรคการเมืองปี50เนี่ยให้กู้เงินได้พอกฎหมายพรรคการเมืองปี60เอาเรื่องกู้เงินออกแปลว่าไม่ให้กู้เงินแล้วนะผมบอกแล้วนะสารพัดเรื่องผมก็บอกผมไม่ได้จะวางหมากอะไรใครเลยนะแม้กระทั่งเลือกตั้งตอนนั้นระบบที่เรียกว่าจัดสรรปันส่วนผสมผมก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยคุณจะมีปัญหาเรื่องล้นเขตคุณจะเยอะแต่บัญชีคุณจะน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีปัญหานะผมก็บอกพรรคประชาธิปัตย์นะว่าประชาธิปัตย์คุณบัญชีจะมากแต่ว่าเขตจะน้อยคุณต้องไปคิดวิธีการนะก็ออกมาตามแบบนั้นมีอะไรก็บอกนะสิ่งละอันพันละน้อยที่สามารถบอกกันได้เรื่องนี้ก็บอกแล้วว่าอยากให้มันเป็นเลขเดียวกันแก้มาตรานี้สิคุณไม่แก้อ้าวก็ช่วยคุณไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าคนจำนวนหนึ่งไปด่ากกตนะอันนี้กกตรับหน้าเสือโดนด่าเองนะแต่เรื่องที่กกตไม่ทำก็จริงเช่นตอนยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับ60นะคุยกันกับกกตแล้วขออภัยแล้วก็ตอนที่เขียนกฎหมายเลือกตั้งสสก็คุยกันกับกกตแล้วว่าวิธีการเป็นยังไงแม้กระทั่งเรื่องการได้มาซึ่งสวก็คุยกันแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างแบบไหนควรจะท
ไอซิมูเลชันแบบลองทดลองดูว่ามันจะเกิดการโกงกันในลักษณะไหน ถ้าท่านไม่ทำขออภัย แล้วพอมันเกิดปัญหาขึ้นมาท่านโดนด่านี่มันใครช่วยไม่ได้นะ และแถมไม่พอคนจำนวนหนึ่งต้องรับหน้าเสือไปไล่อธิบาย เพราะอะไรเพราะกกตท่านก็ไม่อธิบายหัวสวนี่นะถ้าเกิดสมมติว่าท่านตัดตั้งแต่อำเภอนะไม่เกิดเหตุปัญหามาจนถึงทุกวันนี้นะอ้าวอันเนี้ยเรื่องเนี้ยช่วยกกตไม่ได้ แต่ทุกอย่างบอกกันไว้หมดแล้วแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ คุณไอติมมีความเห็นประเด็นนี้ไหม พูดถึงเรื่องกกตนะคือเรื่องบัตรเบอร์เดียวกันพรรคเดียวกันทั่วประเทศเนี่ยใช่มันมีอุปสรรคเรื่องกฎหมายที่รัฐสภาช่วยเราไม่แก้ ครับ แต่ประเด็นที่ผมสงสัยมาตลอดว่าความจริงเป็นสิ่งที่กกตน่าจะแก้ได้ คือการเพิ่มข้อมูลที่อยู่ในบัตรเลือกตั้ง กกตแก้ได้ คือดีที่สุดอ่ะคือกฎหมายเขียนไปเลยบังคับไปเลยใช่ไหมครับว่าพรรคเดียวกันไม่ว่าเขตเลือกตั้งไหนเบอร์เดียวกัน อันนี้ดีที่สุด แต่พอกฎหมายไม่ได้เขียนแบบนั้นเนี่ยถามว่ากกตไปทำให้มันเกิดขึ้นได้ไหมอันนี้ก็ต้องถกกันในเชิงกฎหมาย แต่สิ่งที่อยู่ภายใต้อำนาจกกตแน่นอนเนี่ยคือเอาให้ข้อมูลมันอยู่ในบัตรเลือกตั้งให้ได้เยอะที่สุด ผมก็เคยถามกกตนะเพราะว่าถ้าจำกันได้เวลาเราเข้าคูหาเลือกตั้งเนี่ยเรามีบัตร2 บัตรใช่ไหมครับบัตรเขตกับบัตรบัญชีบัตรบัญชีเนี่ยช่วงหลังเนี่ยจะมีชื่อพรรคอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดแต่เนี่ยแสดงว่ากกตก็ต้องรอวันเลือกตั้งก่อนขออภัยวันสมัครดูว่าพรรคนี้ได้เบอร์ไหนแล้วก็ทำแบบขึ้นมาเพื่อตีเพื่อไปพิมพ์นะครับทำไมไม่ทำอย่างนั้นกับเขตคือโอเคเข้าใจว่าในเขตเนี่ยมัน400เขตดังนั้นมันไม่ได้เป็นแบบเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีที่เรามีกำลังคนที่กกตมีมันไม่น่าจะเกินเลยความสามารถของกกตแล้วถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้โอเคถึงแม้สมมติเรายังแก้กฎหมายเพื่อทำให้พรรคเดียวกันเนี่ยเบอร์เดียวกันไม่ได้แต่อย่างน้อยคนเข้าคูหาเนี่ยไม่ต้องจำเบอร์2 เบอร์เข้าไปก็คือดูบัตรเลือกตั้ง2 ใบเนี่ยสมมติเขาอยากจะเลือกพรรคกไก่เนี่ยเขาก็ดูแล้วอันนี้ผู้สมัครพรรคกไก่เบอร์นี้อันนี้ปาร์ตี้ลิสต์พรรคกไก่เบอร์ไหนอันเนี้ยทำได้หรืออย่างนึงที่กกตควรทำอันนี้สำคัญคือเรื่องการโกงสวปัจจุบันเนี่ยมันมี2 คดีใช่ไหมครับคดีหนึ่งคือคดีฟอกเงินที่อยู่ที่ DSI ซึ่งนี้ก็ต้องจับตาดูรัฐมนตรียุติธรรมคนปัจจุบันแต่อีกคดีหนึ่งเนี่ยตอนนี้อยู่ที่กกตนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่ามันอันตรายมากคือปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนคือตอนนี้โดยรัฐธรรมนูญ60กำหนดไว้ว่าคนที่ผูกขาดหรือว่ามีอำนาจชี้ขาดในการตัดสินใจว่าใครจะเป็นกรรมการกกตคือสวแต่ปัจจุบันเกินครึ่งของสวถูกกล่าวหาเรื่องการโกงสวอยู่ซึ่งคนที่ตรวจสอบคือกกตแต่ถ้าเราปล่อยเวลาผ่านไปสวกลุ่มนี้จะมีอำนาจในการตั้งกกตคนใหม่ที่เข้ามาตรวจสอบตัวเองเนี่ยเห็นถึงปัญหาอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดสองทางหนึ่งคือสวควรจะรู้ตัวก่อนว่าในเวลาที่คุณถูกกล่าวหาเนี่ยอย่าเพิ่งไปตั้งกกตคนใหม่ไม่งั้นก็จะถูกข้อกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนซึ่งเมื่อวานผมก็ขอให้ทานนายกพูดกับสวแต่ทานนายกก็ไม่พูดนะครับแต่อย่างหนึ่งที่กกตทำได้เลยคือไอ้เรื่องสำนวนที่ค้างอยู่เนี่ยผมเข้าใจว่าตอนนี้ค้างอยู่ที่โต๊ะเลขากกตดำเนินการให้มันไม่ช้าได้ไหมมันมีหลายไฟล์ตั้งอยู่ ดำเนินการไม่ช้าเพื่อที่ว่าส่งไปกรรมการกกตแล้วก็จะได้ส่งเรื่องต่อไปไม่งั้นถ้าคุณดำเนินการตรงนี้ช้ากว่าการที่สวตั้งกกตคนใหม่เข้ามาเนี่ยก็กลายเป็นว่ากกตคนใหม่ที่ถูกตั้งโดยสวที่ถูกข้อกล่าวหาเนี่ยจะเป็นคนมาตัดสินว่าจะเดินเรื่องข้อกล่าวหาต่อหรือเปล่าซึ่งเนี้ยเกิดมันเกิดปัญหาเกิดข้อกล่าวหาทันทีคุณทีม ซ้อนมากผมกำลังคิดอย่างนี้นะมีคนบอกอาจารย์เจตในขวาจัดไอ้ด้วยเรื่องความบิดพริ้วนะของระบบและความทุจริตนะครับของนักการเมืองที่มีมาแต่ช้านานเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ยังไม่หายไปเนี่ยนะสมมุตินะเอาตามที่หลายๆคนแนะนำสมมุติว่าสวมาจากการเลือกตั้งหมดเลยนะครับผมว่าไม่แก้ปัญหาเพราะสวมาจากการเลือกตั้งหมดแล้วมาเลือกกกตมาเลือกปปชมาเลือกสตงคตงอะไรก็แล้วแต่นะถ้าสวยังคงเป็นแบบนี้นะผมว่าไม่จริงหรอกที่ว่ามันเป็นระบบที่ออกแบบมามันเลยมีการหัวกันผมว่ามันเป็นคนสสก็ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันมาตั้งเยอะพอให้มาเลือกองค์กรอิสระนะองค์กรอิสระก็จะเป็นไปตามที่บรรดาคนเลือกเป็นอยู่ดีแหละถ้าสวหย่อนบัตรหมดนะก็เป็นสวไม่ดีเลวชั่วก็จะมาเลือกกกตแบบที่จะเป็นพวกตัวเองก็จะมาเลือกปปชแบบเป็นพวกตัวเองผมว่าแบบนี้ยังไงก็ตามนะต่อให้หย่อนบัตรเลือกตั้งหมดนะประชาธิปไตยไม่เกิดเพราะอำนาจอธิปไตยไม่ได้อยู่ในตัวประชาชนอย่างแท้จริงอำนาจอธิปไตยไปอยู่ในมือพวกนักการเมืองนั่นแหละแล้วเขาจะเลือกอะไรใครมาเนี่ยวันนี้เราบอกว่าสวมันมาแบบนี้มันก็เลยไปเลือกกกตแบบนี้ต่อให้สวมาแบบอื่นนะมันก็จะมาแบบนี้แหละมันก็จะเลือกกกตแบบตามที่พวกนี้เนี่ยเขาอยากได้แล้วต่อให้สสวันนี้นะสมมติสสวันนี้ยังคงมีคนช่อฉนกันอยู่นะบรรดาความช่อฉนทั้งหลายก็จะไปกองอยู่ที่องค์กรอิสระตั้งคำถามนี้กลับไปที่ว่าเดิมทีคณะราษฎรนะร่วมกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายนิยมเจ้านะ
10 ธันวาคม 2475 บอกว่าถ้าเกิดจะถอดถอนบรรดาสมาชิกทั้งหลายออกก็ใช้เสียง2 ใน 3ลงมติไม่ไว้วางใจเอาแค่เสียงเกินกึ่งยังไม่เคยทำได้เลยประเทศนี้2 ใน 3จะทำได้กระไรหรือในเมื่อคนก็คนพวกเดียวกันต่างก็ช่อฉนส่วนใหญ่ คนส่วนน้อยที่ไม่ช่อฉนจะไปทานกำลังได้อย่างไรท้ายที่สุดนะองค์กรอิสระก็จะกลายเป็นแบบเนี้ยดังนั้นต้องคิดใหม่นะคุณผลิตถ้าเกิดจะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะหรือว่าจะแก้เป็นรายมาตราอะไรก็ตามนะเรื่องนี้ต้องคิดให้ดีนะว่า แม้คุณจะไปหาใครอย่างไรก็ตามยังคงนิสัยแบบเดิมมาเลือกองค์กรอิสระนะในเมื่อนิสัยไม่เปลี่ยนถ้านิสัยไม่ดีอย่างไรมันก็จะได้คนไม่ดีมาเช่นนั้นคุณไอติมคิดไงคือต้องบอกแบบนี้ครับใช่หรือไม่อย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคือผมคิดว่าทุกอาชีพมีคนทุจริตและมีคนที่ไม่ทุจริตส่วนมากคนทุจริตจะแสงมันจะนักการเมืองโกงก็มีผมไม่ปฏิเสธแต่อย่าลืมว่านักการเมืองก็โกงไม่ได้ถ้าไม่มีข้าราชการโกงด้วยไม่มีองค์กรอิสระโกงด้วยไม่มีศาลหรือว่านักธุรกิจโกงด้วยดังนั้นเนี่ยทุกอาชีพมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนที่ประสงค์ร้ายอยู่ในนั้นหมดแน่นอนดังนั้นเวลาเราพูดถึงรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่าเราต้องคิดเผื่อไว้เลยว่ามันจะมีคนไม่ดีฝังตัวอยู่ในทุกองค์กร of course ดังนั้นเราจะออกแบบกลไกยังไงเพื่อทำให้ว่าถ้ามันเกิดการทุจริตเกิดขึ้นเราสามารถดักทางคนเหล่านี้ได้ทันหรืออย่างน้อยคือพอเขาทำผิดแล้วมีกลไกในการถอดถอนเขาออกจากตำแหน่งได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าดังนั้นเวลาเราออกแบบกลไกในการต่อต้านการทุจริตเนี่ยสิ่งสำคัญคือทำยังไงให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับผมถึงย้ำว่าถ้าพูดถึง2องค์กรผมจะบอกว่าตอนนี้องค์กรอิสระเนี่ยประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการถอดถอนได้เลยผมไม่ได้บอกว่าผมต้องการจะเห็นว่าประชาชนไม่พอใจปุ๊บเข้าชื่อปุ๊บเด้งเลยนะครับแต่อย่างน้อยมันควรจะมีกลไกบางอย่างที่บอกว่าถ้ากกต.ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยไม่ยอมดำเนินคดีเรื่องการโกงสวตามกรอบเวลาหรือว่าปปช.ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มีนักการเมืองโกงแต่ไม่กล้าไปตรวจสอบเขาเนี่ยประชาชนต้องทำอะไรได้สักอย่างอ่ะซึ่งผมคิดว่าการเปิดให้ประชาชนเข้าชื่อเพื่อริเริ่มการถอดถอนเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นอาวุธหนึ่งที่ประชาชนมีโดยตรงแล้วมันจะทำให้กกต.ปปช.เนี่ยทำงานโดยเกรงใจประชาชนมากขึ้นโดยปริยายแต่แน่นอนในมุมกลับกันก็ไม่ได้บอกว่าองค์กรที่มาจากการเลือกตั้งมีแต่คนที่ไม่ทุจริตแต่นั้นเราก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเราควรจะมีกลไกให้ประชาชนถอดถอนสสได้ด้วยไหมคือแน่นอนทุก4 ปีคุณถอดถอนได้อยู่แล้วผ่านคูหาเลือกตั้งแต่ระหว่างทางเนี่ยเรามีเงื่อนไขไหมว่าถ้ามีการกระทำอะไรเกิดขึ้นประชาชนเข้าชื่อถอดถอนได้ยกตัวอย่างปัญหาคลาสสิกปัญหางูเห่าตอนนี้ถ้าคุณทีเหลืออาจารย์เข้าไปในสภาเนี่ยมองเข้าไปในห้องประชุมสภาเนี่ยพรรคการเมืองที่อยู่ในป้ายชื่อกับพรรคการเมืองที่อยู่ในใจเนี่ยคนละพรรคนะครับสำหรับหลายคนกลายว่าประชาชนเลือกสสพรรคนึงเข้าไปอีกวันหนึ่งก็ย้ายไปอยู่อีกพรรคหนึ่งผมก็เลยมองว่าเรามาออกแบบไหมว่าถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไปเลยว่าถ้าสสย้ายพรรคเมื่อไหร่เป็นเงื่อนไขที่ประชาชนเข้าชื่อเพื่อขอให้มีการถอดถอนหรือว่าลงเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้นได้เพราะหลายครั้งครับเวลาสสย้ายพรรคจะบอกว่าประชาชนในพื้นที่เขาเลือกตัวเขาไม่ได้เลือกพรรคแต่มันไม่เคยถูกพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์นะถ้าจะพิสูจน์กันคือต้องเปิดช่องให้ประชาชนในพื้นที่ลงชื่อถอดถอนได้เพราะว่าถ้าเขาย้ายพรรคแล้วประชาชนเลือกเขาเพราะพรรคประชาชนก็จะลงชื่อถอดถอนเขาแต่ถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงคือเขาย้ายพรรคแล้วประชาชนเลือกเพราะตัวเขาเนี่ยก็จะไม่มีประชาชนไปถอดถอนอันนี้เป็นตัวอย่างนั้นผมเห็นด้วยว่าการทุจริตมันมีอยู่ในทุกองค์กรแต่ผมคิดว่าการแก้ปัญหาการทุจริตคือการเพิ่มอำนาจประชาชนไม่ใช่เป็นการทำให้สถาบันการเมืองต่างๆห่างไกลจากประชาชนมากขึ้นอันนี้จริงคือนึกออกไหมว่าการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนเนี่ยนะครับสารพัดแบบที่ทำได้ไอ้สวแบบที่เลือกกันเองแบบนี้ไม่ได้บอกว่าดีและไม่ได้บอกว่าไม่ดีอะไรนะแต่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนอย่างไรก็คุณอยากสมัครคุณก็สมัครเข้ามาสมัครเข้ามาล้านคนก็ได้สมัครเข้ามา10 ล้านคนก็ได้ก็คุณไม่สมัครถูกไหมถ้าจะให้ประชาชนหย่อนบัตรนะแล้วมันเป็นหย่อนบัตรแบบเดียวกันกับสสนะเชื่อสิไม่ต่างคนที่เลือกสสพรรคประชาชนก็จะไปเลือกสวที่พรรคประชาชนสนับสนุนจะต้องมีวิธีการในการสนับสนุนมีวิธีการส่งสัญญาณกันอยู่แล้วคนที่เลือกสสพรรคเพื่อไทยก็จะไปเลือกสวที่มันเป็นไปในแนวโน้มพรรคเพื่อไทยคนที่เลือกสสพรรคภูมิใจไทยก็จะไปเลือกสวที่แนวโน้มพรรคภูมิใจไทยสุดท้ายมันก็กลายเป็นเขามีวิธีในการส่งสัญญาณแล้วก็จะเป็นพวกเดียวกันแหละเพราะฉะนั้นถ้าจะมีสวอยู่นะแล้วไม่ต่างอย่ามีและถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีสวแล้วมีสภาเดียวคือสสนะต้องไปคิดด้วยนะว่าถ้าพากันช่อฉนไปเกินกึ่งแบบนี้ก็คือวิบัติกันทั้งประเทศแล้วนะเพราะฉะนั้นผมถึงได้ถามไงว่าถ้าประชาธิปไตยมันเป็นแบบทุกวันนี้มันเป็นเพียงแค่การหย่อนบัตรแล้วบอกว่าฉันเป็นตัวแทนเธอแล้วฉันจะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เธอและนั่นคือส่วนร่วมของเธอผมว่าไม่พอถ้าจะให้อำนาจอธิปไตยอยู่ในมือประชาชนจริงประชาชนจะช่วยร่างกฎหมายยังไงประชาชนจะมาช่วยบริหารราชการแผ่นดินในลักษณะไหนประชาชนจะมาช่วยในการพิจารณาพิพากษาอัตคดีแบบใดอาจจะไม่ได้ต้องถึงขั้นเป็นลูกขุนนะแล้วผมเห็นด้วยคุณพริตถ้าสมมุติว่าเอาวันละจำนวนคนต้องเยอะหน่อยนะ
ถอดสสสมมุตินะถอดสสล้านคนนะถ้าเกิดประชาชนเข้าชื่อถอดไอ้สสคนนี้เลยนะหรือถ้าจะเอาแต่ในเขต สมมติแต่ในเขตไหนเลือกใครแต่ดูบัญชีรายชื่ออีกทีว่าจะทำไงนะแต่สมมติเขตไหนเลือกใครนะ คนในเขต เลือก นั้น มา 30,000 ถูกไหมถ้าคนในเขตนั้น100,000นะถอดไอ้คนนี้ไอ้นี่ต้องออกอย่างเงี้ยจะถอดรัฐมนตรีเอา1 ล้านจะเอาถอดนายกเอา5 ล้านอย่างเงี้ยสมมติประชาชนเกิดรวมเสียงกันมาได้5 ล้านนะแล้วบอกว่าฉันจะถอดนายกแล้วตรวจบัตรประชาชนใช่จริงนะนายกต้องออกทันทีเอาไหมถ้าแบบนั้นนะผมว่าอย่างนี้ดีนะน่าสนใจนะถึงจะยากแต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ แบบนี้ประชาชนมีส่วนร่วมจริง แล้วต้องบอกว่าไม่ใช่มามีส่วนร่วมกับทางรัฐบาลหรือรัฐสภานะประชาชนมีส่วนร่วมกันเองเพราะเวลาเราพูดคำว่าประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเขามาร่วมกับองค์คาพยพใดนะประชาชนมีส่วนร่วมกันเอง เพื่อที่จะจัดการบ้านเมืองของเขา แบบนี้น่าสนนะ เป็นไปได้ไหมน่าจะเป็นไปได้ ผมคิดว่าการมีส่วนร่วมทางตรงประชาชนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์จริงไอเดียเรื่องการรวมชื่อเพื่อถอดถอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระหรือสสหรือสวเองเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจ สิ่งที่ผมพยายามจะย้ำก็คือว่าแน่นอนปัญหาการทุจริตเป็นเรื่องใหญ่ แล้วหลายคนจะมองว่านักการเมืองมีส่วนในการทำให้ปัญหาการทุจริตมันแย่บางคนก็เลยไปมองว่าประชาธิปไตยเป็นปัญหาหรือเปล่าเพราะว่านักการเมืองอยู่ได้เพราะมีระบอบประชาธิปไตยนะครับผมก็เลยพยายามจะบอกว่าถึงแม้นักการเมืองบางส่วนอาจจะมีการทุจริตจริงแต่การทุจริตอยู่ทุกที่ถ้าจะแก้ปัญหาการทุจริตได้เนี่ยไม่ได้บอกว่าไปฝากความหวังไว้ที่นักการเมืองแต่ให้ฝากความหวังไว้ที่ประชาธิปไตยความหมายคือเพิ่มอำนาจประชาชนโดยตรงอย่าไปคิดว่าจะแก้ปัญหาการทุจริตในการลดประชาธิปไตยแต่ต้องแก้ปัญหาการทุจริตในการเพิ่มประชาธิปไตยผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยตรงไม่ใช่ผ่านนักการเมืองโอเคก่อนที่เราจะสนทนากันต่อนะคุณผู้ชมครับพูดคุยกันมานานนี่ฮะคุณพริตครับขออนุญาตครับอาจารย์เจตฮะนี่นะครับวันนี้คุยกันมานานนะครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรทฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรทฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศครับไมบาซินจากเกรทฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินฮะอมเสร็จฮะอาจารย์เจตมีคอมเมนต์หลากหลายเข้ามานะครับมีทั้งชื่นชมอาจารย์เจตมีทั้งบอกว่าอาจารย์เจตโลกสวยแล้วก็มีคอควายขาดตลาดด้วยนะฮะผมก็ไม่แน่ใจแปลว่าอะไรนะครับอาจารย์ฮะแต่อาจารย์ฮะเราดมกันหน่อย ขออนุญาตนะคุณไอติมฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับมังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะฮะมีรายงานนิวยอร์กไทมส์เข้ามานะครับอันนี้เป็นประเด็นอยากจะพูดคุยกันเล็กน้อยอาจารย์เจ็บไม่รู้ได้อ่านหรือยังคุณพริตได้อ่านหรือยังเรื่องอะไรครับที่เขาบอกว่าทางด้านของจีนส่งอาวุธให้กับกัมพูชานะครับไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่กัมพูชาจะมารุกรานเรานี่นะฮะเป็นรายงานเป็นอาร์ติเคิลที่เพิ่งออกมานะฮะนี่โอ้โหคือฮากันใหญ่เลยเขาวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างหนักเลยนะฮะอาวุธจีนพลิกโฉมสงครามระหว่าง2ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรนี่คือหัวข้อที่เขาเขียนนะฮะ How Chinese weapons transform a war between two neighbors นี่แหละฮะคุณผู้ชมอยากจะวิเคราะห์ในประเด็นนี้นิดนึงเกี่ยวกับกัมพูชาและไทยโดยมีอาวุธของจีนที่เข้ามาอยู่ที่กัมพูชานะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นฮะผมขออนุญาตนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะใครที่รู้ตัวว่าโสดหรือว่าอาจจะอยู่กันแบบ2 สามีภรรยาหรืออยู่กันแบบแฟนครอบครัวเล็กๆคอนโดเล็กๆอบอุ่นนะฮะแนะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กของ Seagull Electric นะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้6 ลิตรนะฮะระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษจริงๆนะฮะขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric นะครับต่อกันด้วยกรดไหลย้อนใครมีกรดไหลย้อนนี่ตรงนี้มีไหมมีน้องฮะจูอ่ะจูคุณต้องตัวนี้แหละฮะกรดไหลย้อนครับต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกนะฮะอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับวันเกิดนะฮะของดีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนี่จัดไปคุณจู2 วันคุณต้องกลับมาแล้วบอกว่าคุณไม่กรดไหลย้อนแล้วนะโอเคครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนเรียบร้อยโอเควันนี้เราเค
เครื่องค่อนข้างร้อนแรง เราไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว คุณจะพูดเรื่องนั้นต่อหรือคุณจะเลือกพูดเรื่อง ก็ต้องการเบรกนิด จี นึ น ง ส่งอาวุธ จีนส่งอาวุธแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอไปตรงนี้ก่อนฮะอาจารย์ครับ Compact ครับเบรกก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะฮะ Compact Primo Gen 2 สูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ครับ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณนะครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control นะฮะอยู่ภายใต้การควบคุมคอนโทรลของคุณนะครับอาจารย์คุณไอติมมีหลายคนบอกนะว่าผมขายของเยอะเหลือเกิน ผมต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านฮะถ้าผมไม่ขายของผมอยู่ไม่ได้ฮะผมก็จะไม่มีโอกาสที่จะทำรายการถกไม่เถียงแบบนี้มีข้อมูลดีๆให้คุณผู้ชมได้กลับมาดูย้อนหลังในช่อง Tero Digital ใน YouTube ของเรานะครับ จะขายต่อ ผมเชื่อฮะผมจะขายต่อ เดี๋ยวผมจะช่วยปกป้องด้วยว่าทำไมต้องขายของ โอเค เพราะว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้คุณอาจจะรู้สึกมันไกลตัว คนอาจจะดูไม่เยอะ ไม่เป็นไร ยอมทำผมไม่ได้กระหายเรตติ้งแต่ผมหิวเรตติ้งนะฮะแต่ไม่ได้กระหายขนาดนั้น แต่ทำเพราะอะไรเพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยสิ่งที่อาจารย์เจตพูดสิ่งที่คุณไอติมพูดเนี่ยวันหนึ่งใกล้ๆวันนั้นน่ะคุณจะย้อนกลับมาดูแล้วคุณจะย้อนกลับมาฟังทั้งสองท่าน แต่วันนี้ที่แน่ๆเราพบกับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะฮะเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับตอนนี้อย่าพลาดนะครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะฮะนี่ฮะแบบนี้แหละครับ BrainTech Tri Screen นะครับขายต่ออาจารย์แป๊บหนึ่งนิดเดียวสั้นๆ Line Open Chat ของเราคุณผลิตถ้ายังไม่ได้เข้ามา Line Open Chat ไม่รู้อาจารย์เจตเข้ามาหรือยังนะครับจริงๆเข้ามาแล้วก็มาแฝงตัวมาพูดคุยกับเราหน่อยนะฮะ Line Open Chat ครับบ้านชมไปเถียนแฟนดอมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ครับแล้วมาพูดคุยกันผมเชื่อวันนี้มีหลายท่านใช่ไหมโบ ครีมกันแดดขายยัง แป๊บนึงอาจารย์ ครีมกันแดดโอ้อาจารย์ได้ช่วยผมขายแล้วครีมกันแดดนี่มีการพูดคุยกันโอ้โหเนี่ยฮะมีเวลาอะไรเนี่ยดูย้อนหลังต้องไปทำใจก่อนฟังสักวัน2 วันปวดหัวอ๋อ นาจิตตังนะความคิดเห็นแป๊บนึงเนี่ยผมเช็ดหน้าจอป่องนู้นมีรูปไหมเราจะมีคอนเทนต์เอ็กซ์คลูซีฟอยู่นี้นะครับ มีไหมนี่อ๋อนี่คุณไอติมนี่คุณโทษนี่เอ็กซ์คลูซีฟนี่ มีคนถ่าย นี่คือ รูปลง เบื้องหลังใช่เบื้องหลังเรา ครับ อัพทันทีนี่นะครับฟีลลิ่งไอติมวันนี้ค่ะ ฟีลลิ่งของคุณวันนี้นะฮะอาจารย์เจตก็มีฮะฟีลลิ่งอาจารย์เจตวันนี้นะครับอาจารย์เจตผมขออนุญาตนิดนึงถามหน่อยก่อนที่ผมจะไปพูดเรื่องของนิวยอร์กไทมส์อาจารย์เจตครับ ครับ วันนี้อาจารย์เจตใส่ไทยสีส้มนี่คือยังไงฮะอาจารย์เนี่ยอาจารย์เจตใส่ไทยสีส้มคือมาข่มคุณผลิตนะฮะหรือยังไงฮะอาจารย์ ไม่ได้มาข่มผมเพียงแต่จะให้รู้ว่า ว่า ทุกๆ คนมีสิทธิ์ใช้สีอะไรก็ใช้ อ่า จะผูกเนคไทสีส้ม อ่า ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นพรรคประชาชนหรือต้องเป็นด้อมส้ม อ่า นะครับจะใส่เสื้อสีแดงก็ไม่ได้แปลว่าเป็นพวกพรรคเพื่อไทย อ่าฮะ ผมจะใส่สีอะไรผมก็เป็นผม ท่านจะใส่สีอะไรท่านก็เป็นท่าน อ่า ไม่มีใครควรจะผูกขาดสีใด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะใส่ส้ม ผมก็ใส่ส้ม ผมก็ไม่ได้เป็นพวกคุณผลิตคุณผลิตจะใส่สีส้มก็ไม่ได้แปลว่าวันนี้คุณผลิตจะต้องเป็นพรรคประชาชนอย่างเดียว คุณอาจจะใส่สีส้มเพราะชอบสีส้มก็ได้ ถูกไหมก็แค่นั้นเอง อย่าไปมีใครผูกขาดสีใดสีหนึ่ง อย่าไปคิดว่าการแต่งตัวใส่สูทผูกไทยคือทำให้ดูดี เพราะว่าบางคนเขาใส่กางเกงยีนเสื้อยืดเขาก็ดูดีได้เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนี่คือเสรีภาพอย่างหนึ่งของประชาชน และมันเป็นสิทธิอันพึงมีพึงได้ของประชาชน แต่เพียงแค่นี้ โอเคแต่วันนี้มีหลายประเด็นที่อาจารย์เจตเห็นด้วยกับคุณไอติมนะนึกออกไหมวันนี้ผมฟังดูนะแล้วก็มีหลายเรื่องที่เห็นไม่ตรงกัน ก็ถกไม่เถียง ถ้าคุณบอกถูกไม่เถียง ไม่เป็นไร ใช่ไหม ก็ถูกไม่ แต่ทีเนี้ยคุณทิน อ่ะ ที่ทางแฟนๆบอกว่าผมโลกสวยเนี่ยนะ อ่าฮะ ผมมาเคยพูดในรายการนี้ ครับ ว่าโลกมันโหดร้าย อ่า ผมไม่โลกสวยหรอกผมรู้ว่าโลกมันโหดร้าย อ่า แต่สิ่งที่พูดเนี่ย ครับ คือมันทำได้จริง อย่าลืมสิว่าไอ้เรื่องรับฟังความคิดเห็นเนี่ยนะ ผมเนี่ยมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับการยกร่างรัฐธรรมนูญหลายคนบอกเรียท็อปบูธทำงานให้ทหารอะไรก็ว่าไปนะ ตั้งแต่ปี 2549 นะ มาถึงตอนนี้เนี่ยกี่ปีแล้ว ผมรับฟังความคิดเห็นกฎหมาย รับฟังความคิดเห็นการยกร่างรัฐธรรมนูญมากี่รอบ ไปมากี่จังหวัด
ฟังใครมาบ้าง ผมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆลุกขึ้นมาพูดบ้าบอคอแตกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่บอกว่าโลกสวยโลกงามอะไรเนี่ยผมรู้โลกมันโหดร้ายไม่ได้สวยไม่ได้งามอะไรหรอกที่บอกว่าอเมริกาเนี่ยนะต้องฟังหูไว้หูนะอเมริกาจีนไม่ถูกกันนะ นี่เรากำลังจะโยงมาถึงเรื่องของนิวยอร์กไทม์นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณโลก เดี๋ยว ส คุ วย ณไอ ฟั ติมเดี๋ยวได้แสดงความคิดเห็นได้ยังไง ถ้าคุณโลกสวยฟังอเมริกาเลย คุณก็อาจจะพลาด แต่ถ้าคุณโลกโหดร้ายไม่เชื่ออเมริกาเลย คุณก็อาจจะผิดไปได้ เพราะฉะนั้นต้องฟังหูไว้หูเขาเป็นศัตรูกันจริงเท็จไม่รู้ แต่ที่หน้างานคือไม่ว่าอาวุธอะไรของใครมา เราต้องปกป้องอธิปไตยเราต้องสู้ อันนี้จริง แค่ อัน นั้น นี้จริง อันนี้จริง อันนี้จริง ถูกต้องไหมฮะ เราต้องยืนเคียงข้างประเทศ ครับ คุณพริตมีความคิดเห็นในเรื่องของ 2-3 ประเด็นสั้นๆ ประเด็นแรกคือผมว่า อันนี้ต้องเช็คว่ามันเป็นข้อมูลที่ในฝ่ายความมั่นคงของเราเนี่ยเข้าถึงมาอยู่แล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นข้อมูลที่เข้าถึงอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าฝ่ายความมั่นคงเราก็มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจล่วงหน้า แต่ถ้ามันเป็นข้อมูลใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องในมุมหนึงเช็คความแม่นยำของข้อมูล แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่จริงขึ้นมาเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของข่าวกรองหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อที่1แต่ข้อที่2เนี่ยผมคิดว่ามันยิ่งตอกย้ำเนาะว่าเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยท้ายสุดมันต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของหลายฝ่าย ไม่ใช่แค่ฝ่ายความมั่นคง แต่ฝ่ายการต่างประเทศฝ่ายข้อมูลข่าวสารก็ต้องประสานกันให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าการทำงานในฝั่งของฝ่ายต่างประเทศสำคัญมากนะก็ต้องมีการสื่อสารกับทางจีนถูกไหมครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยจะไม่ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนแน่นอน แล้วจีนก็มีหลายอย่างที่อาจจะพึ่งการทำการค้ากับประเทศไทยอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการรับมือกับสถานการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องมาตรการทางการอาหาร แต่ต้องทำควบคู่กับมาตรการทางการต่างประเทศ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้คือตอนที่มีการปะทะครั้งสุดท้ายเนาะหรือว่าที่รุนแรงเป็นพิเศษรอบไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปที่สุรินทร์นะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการแจ้งเตือนนะครับคือเรามีเทคโนโลยีเซลล์บรอดแคสต์เนี่ยที่ยิงเข้าไปในมือถือคนได้ แต่ตลอดรอบนั้นเนี่ยที่มีการปะทะอยู่หรือมีการเตือนหลายครั้งเนี่ยมีการใช้เซลล์บรอดแคสต์แค่ครั้งเดียวหรือว่าแค่วันเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ไปถามหน่วยงานในสภาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ได้คำตอบว่าความจริงเทคโนโลยีพร้อมแต่หน่วยงานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการเชื่อมข้อมูลกันไอ้หน่วยงานที่รู้ว่าจะต้องเตือนภัยคือฝั่งความมั่นคงที่รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเตือนภัยเนี่ยไม่ได้ส่งข้อมูลต่อมาให้กับหน่วยงานที่เอาข้อมูลนี้อัปโหลดเข้าไปในเทคโนโลยีเพื่อส่งไปแจ้งเตือนประชาชนในชายแดนนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่รัฐบาลใหม่ควรจะแก้ไขนะเพื่อทำให้อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดมันมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นจริงเนี่ยประชาชนรับรู้ข้อมูลข่าวสารทันรวดเร็วแล้วก็เป็นข้อมูลที่แม่นยำด้วยไม่งั้นมันเกิดความโกลาหลในพื้นที่แน่นอนประชาชนก็ได้ยินข่าวลือก็ไม่แน่ใจว่าเป็นจริงไม่เป็นจริงไม่รู้ว่าต้องอพยพหรือไม่อพยพยังไง ใช่อันนี้จริงแล้วก็ที่คุณปริศพูดอ่ะเครือข่ายให้บริการโทรศัพท์มือถือก็เช่นกันครับ คุณก็ต้องพร้อมและถ้าเกิดเขาพร้อมหน่วยงานที่มีหน้าที่ก็ต้องสามารถส่งให้เขาได้ทันท่วงทีเพื่อที่เขาจะได้กระจายต่อไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณทำแต่ในพวกคุณ แล้วคุณไม่ไปคิดเลยว่าคนที่ให้บริการมือถือเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาเชื่อมกับคุณเขาต้องเชื่อมเพราะท้ายสุดมันไปตามเครือข่ายของเขาอะใช่ไหมครับ อ่ะนี่ก็ฝากไว้นะครับคุณผู้ชมครับมีอีกประเด็นหนึ่งนิดนึงโอเปนแชทไปแล้วใช่ไหมผมขอขายของเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมอ่ะนิดนึง ผมยังไม่ได้ปกป้องเลยว่าทำไมสื่อต้องขายของ สื่อต้องขายของเพราะอะไร ไม่คือสำคัญที่สุดคือสื่อต้องทำงานอย่างมีเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพในการตรวจสอบทุกฝ่าย ครับ ถ้าคุณไม่ให้สื่อพึ่งเงินสนับสนุนจากธุรกิจต่างๆเนี่ยเดี๋ยวสื่อก็ต้องไปพึ่งกับรัฐไหมถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่กล้าวิจารณ์รัฐบาลหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ได้สัญญากับรัฐก็จะไม่สามารถดำเนินกิจการได้ดังนั้นเราต้องให้สื่อเนี่ยพึ่งธุรกิจที่หลากหลายพึ่งการสนับสนุนของประชาชนเนี่ยเพื่อให้สื่อยังคงเสรีภาพในการแสดงออกแล้วก็ตรวจสอบทุกฝ่าย แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากเลยนะครับว่าสื่อมันต้องรายการทีวีมันต้องมีเรตติ้งใช่ไหมครับสปอนเซอร์ถึงจะสนใจอันนี้พูดตรงๆนะครับนึกออกป่ะแล้วมันก็เป็นธรรมชาติคุณต้องแจก SK24 SN ผลิต SN อาจารย์ไม่ SN24 ตายแล้ว ให้ต้องแจกให้ทุกเดือนแล้วมั้งเนี่ย มีไหมอ่ะ ฮะ มีภาพไหมอ่ะขอดูหน่อย SN24 คุณผลิตอุตสาห์ช่วยขนาดนี้เนี่ยนะ ลบไปแล้วเหรอ นะ เอานี่เอานี่ครีมทามือแล้วกันนี่ของชนนบทิกช่วยกันสนับสนุนผมนิดนึงนะฮะชนนบทิกครับอันนี้คือครีมทามือนะครับสูตรฟื้นฟูเอาขึ้นมาหน่อยนะครับภาพโอเคอันนี้นะมือพังซ่อมได้นะครับซ่อมแซมฟื้นฟูนะลดริ้วรอยนะครับ ชื่อแบรนด์นี้คุณ ชนอโรมาทิก
จริงๆอ่ะคือผมขายน้ำมันหอมระเหยเครื่องน้ำมันหอมระเหยเกล็ดบำบัดเนี่ยก็คือตามห้างอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาขายในออนไลน์ด้วยนะครับคราวเนี้ยครีมทามือตัวเนี้ยมันผ่านการพิสูจน์กับลูกค้าของผมมาหลายปีแล้วนะครับที่เขาใช้แล้วมันทำให้มือของเขาเนี่ยลดริ้วรอยได้จริงนะลดริ้วรอยได้ มือนุ่มไหม มือนุ่มขึ้นฮะอาจารย์ คุณไปจับมือลูกค้าเลยเหรอ ไม่เขาบอก ฮะ เขาเขียนมาอาจารย์ อ๋อนึกว่าคุณไปจับมือลูกค้า ผู้ชายเราก็ใช้ครีมทามือ ฮะ สูตรซึมไวครับ นึกว่า ขึ้ คุณ มแล้วชุ่ม นึกว่าคุณ ชื้นจริงๆ โฆษณาแบรนด์ชนคุณยังกล้าบอกว่าคุณจับมือลูกค้า มาอาจารย์เจษเข้าไปที่ช้อปปี้กลิ่นหอมไหมล่ะโถเนี่ยฮะโอเคนะเข้าไปที่ช้อปปี้ได้นะพิมพ์คำว่าชนนะฮะครีมทามือนะ CHOL นะ เฮ้ยมือผมนุ่มขึ้นมาเลย อาจารย์โอ้ yeah very soft โอ้ยช่วยกันทำมาหากินขอบคุณมากๆนะครับก็เปิดใจลองดูนะฮะสำหรับครีมทามือราคาไม่แพงในราคารีเทลเนี่ย390 บาทแต่ว่าไปในพวกช้อปปิ้งพวกอะไรก็จะมีส่วนลดนะครับลองเข้าไปดูนะครับเปิดใจช่วยสนับสนุนผมหน่อยนะครับเราถามนะครับว่าคุณอยู่ทีมไหนนะฮะในโหวตของเราคุณผู้ชมครับทีมอาจารย์เจตทีมสสไอติมทีมกัปตันทินนะฮะสุดท้ายนะครับอาจารย์เจตอยู่ที่ 43%สสไอติมอยู่ที่ 46% และทีมผมนะฮะทีมกัปตันทินอยู่ 11% นะฮะก็10,000 กว่าโหวตนะครับขอบคุณทุกท่านที่โหวตกันเข้ามานะครับอย่างที่ผมเรียนไปมีอะไรเพิ่มเติมไหมที่ผมต้องพูดขาดอะไรไหมขาดตัวอะไรไหม SN มาแล้วเหรอฮะ โอ้โห ขอบคุณมากให้ SN24 ครีมกันแดดไฮบริดซันสกรีนนะฮะไปที่ช้อปปี้ตอนนี้อันนี้คือของผมเช่นเดียวกันนะพิมพ์คำว่า SN24 ในช้อปปี้นะครับลองดูฮะครีมกันแดดมือโปรกันเหงื่อกันเหนอะนะครับสูตรแพทย์ผิวหนังผมใช้เองทุกวันนะ SPF 50 บวก PA 4 บวกมีสารสกัดที่บำรุงใบหน้าด้วยนะครับลองเข้าไปฮะไปที่ร้าน Vibe and Chic Vibe and Chic นะให้เป็นตัวแทนจับจำหน่ายของ SN24 แต่เพียงผู้เดียวจริง ๆ เข้ามาสนับสนุนช่วยหน่อยนะครับคือผมมีลูกเล็กนะครับลูกยังต้องการที่จะกินนมนะฮะเราก็ต้องไปโรงเรียนนะฮะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะฮะรวมถึงนะฮะFC แฟนคลับที่ช่วยสนับสนุนผมทั้งครีมทามือ ถ้าผมมีตังค์มาผมควักให้เลยนะเนี่ยพูดถึงขนาดนี้เนี่ย ครีมกันแดดด้วยนะฮะ ครีมกันแดดนี่เดี๋ยวไปขายผู้สมัครสสได้เพราะเดี๋ยวมีเลือกตั้งเร็วๆนี้ อ๋อจริงนะลงพื้นที่ คุณช่อก็รับไปลองทานแล้ว อ่า คุณช่อไปใช้คุณช่อชอบมากนะคุณไอติมคุณไอติมจะลงพื้นที่คุณต้องทาเหมือนนะครีมกันแดดอ่ะ ถ้าไปดูภาพผมตอนปี 66 จะรู้เลยว่าผมไม่ได้ทาครีม เพ กัน ราะ แดด คุณต้องทาลองเปิดใจกันหน่อยฮะมาแล้วก็อย่าลืมนะฮะหมาป่าเรามีหมาป่าแล้วตอนนี้ออนแอร์อยู่ใช่ไหมออนแอร์อยู่ปะ มีออนแอร์อยู่แล้วเดี๋ยวกำลังจะมีเกมใหม่ กำลังจะมีเกมใหม่เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์เจตมาด้วย ในเกมใหม่คุณไอติมยังไม่ได้มาเกมใหม่ถูกต้องไหม คิวไม่ได้เนอะเดี๋ยวได้ คุณไอติมมา แต่ว่าอยากให้ไปติดตามครับถกใจคนค้นหมาป่านะฮะในเทโรดิจิทัลนะครับใน YouTube ไปดูฮะมันจะถอดสลัดความเป็นนักวิชาการความเป็นสสบนโต๊ะนี้หมดเลยนะครับแล้วมาร่วมสนุกกันแล้วก็มาเล่นเกมคือผ่อนคลายอ่ะเราอาจจะเห็นไม่ตรงกันเราอาจจะอยู่คนละขั้วอะไรก็แล้วแต่สุดท้าย เราก็คือคนไทยด้วยกันนะครับมันก็คุยกันได้อะนึกออกว่าแสดงความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันได้ให้อยู่ร่วมกันได้นี่คือจุดประสงค์ของการมีโต๊ะถกไม่เถียงครับนี่เป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะครับก็สามารถที่จะคุยกันได้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คุณจะไปต่อยกันก็เรื่องของคุณนะฮะผมไม่เกี่ยวละ ล้อเล่นขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่อะไรนะฮะนิวยอร์กไทม์พูดแล้วสั้นๆเขาไม่ได้อะไรมาก อาจารย์เจตคุณไอติมขอบคุณมากครับ ดีครับ อาจารย์เจตครับผมครับแล้วพบกันใหม่ครับผมไม่ถึงครับสวัสดีครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้าน
ของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่